นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction แต่วันนี้เรามี2หนุ่มมาอยู่กับเรานะครับผมพญานาคกับพญาครุฑหรือเปล่าใช่แหละไม่ใช่ต้องนี่เป็นไรต้องเป็นหมอนข้างกับแมงกะพรุนไฟนี่ไงแมงกะพรุนเราคิดว่าส่วนนี้พญานาคไหมพญานาคโมฮอคสีม่วงโมฮอคอยากไปทรงผมแบบสไตล์เบฟไงเป็นแบบแฟชั่นนิสต้าแฟชั่นก็แฟชั่นเรื่องนี้ใส่กันกี่ชุดเดียวแฟชั่นเดี๋ยววันนี้อาจจะแฟชั่นนะดูจากตัวอย่างวันนี้จะแฟชั่นแฟนต่างชาติคิดว่าเราใส่ชุดลูกทุ่งเขาไม่เข้าใจว่าเป็นชุดแบบว่ามีความพญานาคเลยในนั้นใช่ไหมเขาคิดว่าเราใส่ชุดแบบลูกทุ่งมันเป็นไทย culture ที่แบบอดีตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่มาได้เจอกันระหว่างระเบียบวัฒนศิลป์กับปฐมบันเทิงกินหมูกระทะเหรอหือนี่คืออะไร หือนี่คือ EP นี้ทำไมเราได้เห็นกันเต็มว่าไม่ฝันแล้วเหรอไม่ฝันแล้วเหรอไม่ใช่ซีนั่นหมายถึงว่าชุดแบบเต็มยศของเราชุดลูกทุ่งที่ชาวท่านบอกทำไมพูดอย่างนั้นนั่นสิไม่ใช่เป็นชุดฝนเราจะปรุยปลายเลยไหมวันนี้โอ้โหวันนี้สุดดูครับรอดูเลยต้องรอดูแมงกะพรุนไฟนั่งดีๆหน่อยดิอย่าทำตัวสนได้ไหมแล้วทีนี้ EP นี้จะเห็นอะไรทำไมต้องให้เรามาดู EP นี้ด้วย EP ที่6สำหรับ EP ใหม่เราจะได้เห็นอะไรตื่นเต้นคือ EP ที่แล้วทุกคนเป็นยังไงเห็นกับพญาครุฑครั้งแรกแต่CGอลังการมากสวยมากใช่ต้องบอกว่าเป็นแผงคออ่ะตอนเล่นอ่ะคือไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้นะเราไม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมตอนใช่เราไม่เห็นมาเห็นจริงๆครับโอ้โหสุดยอดมากใช่แล้วก็ EP นี้ทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่เอพิโซดที่แล้วเขาได้บอกว่ามีการย้อนกลับไปในอดีตเห็นตัวทานใส่ชุดแบบว่าชุดไทยตัวรวมถึงพญาด้วยเราก็จะได้เห็นละเอียดมากขึ้นเพราะตอนนี้พญาเริ่มหลังจากที่ฝันเนี่ยเขาจะเริ่มไปหาคำตอบแล้วก็ดูว่าเขาจะหาเขาจะรู้ได้ตั้งนานแล้วเนาะแต่แบบมันเหมือนว่าความฝันของเขาอ่ะเขาก็เห็นมาตลอดแหละครับแต่ว่ามันค่อยๆมาประติดประต่อเป็นเรื่องราวหลังจากที่เขาเพิ่งเห็น EP ก่อนว่าพญานาคผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นคนนี้แล้วได้เหมือนว่าเราอยู่ใกล้ของที่มันใช่อ่ะ
มันเลยทำให้ภาพทุกอย่างมันเห็นชัดมากขึ้น ใกล้ของที่ใช่คืออะไร คนที่คุ้นเคย คนที่คุ้นเคยสี่ภพสี่ชาติ เพราะวัน ยังรัก สาระ เธอเสมอจุ๊บ วันสาระ อะไรวะเนี่ย อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวต้องไปดู EP นี้ก่อนดีกว่า ใช่ ว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ขอบคุณของทาง Idol Factory นะครับผมที่อนุญาตมา reaction วันนี้ได้นะครับ ขอบคุณเดดีเอสด้วย ยิ ครับ นดีครับผมยินดีครับ ยินดีครับยินดี มีวันนี้มีเกสเป็นน้องนัดเดอร์มาด้วยนะครับ เกสลับ เกสลับเกสลับเกสลับไม่ใช่เอาเกสลับ เกสลับ เคสรับไม่ได้นะไม่ได้ตายไม่เอา อยู่ในเคสเราสังหรณ์ปะเนี่ย เฮ้ยเฉลยเลยเหรอ เอ้ย ไปดูเลยดีกว่าแล้วกันนะ ครับ แป๊บนึงนะ เลย ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ฮัลโหล มาไปเลย ไปโอ้โหสิ่ง เขา นี้ วิ่ง ก็ มาแล้วซีนเหมือนต้อง ปึ้ง วิส นายวินมีความเกี่ยวข้องเป็นแฟนของรินครับ น้องสาวของนายนรงค์ที่เสียชีวิตไปแล้วและนรงค์กฎหมายที่พวกคุณศรัทธาและศรัทธา โดนเข้าไป มันก็เอาคุณชั่วเข้าคุกได้ไม่นาน สมยศถูกจับ ใช่สุดยอด พยายาม เนี่ยจริงโอ้โหอันนี้คือแบบ ที่แบบสวยมากจริง ไม่คิดว่าจะมีใช่ไหมฮะไม่คิดว่า ก็ จะ จะแบบ มี มันจะมีฟิลนี้ แล้วจะมีใครบอกเรื่องที่มึงกับกูเห็นได้ไหม มันเลยกลายเป็นว่าสืบสวน เป็นเขาอ่านอย่างนั้น นี่ด้วยนี่ด้วย พูดอยู่ในฐานะพี่ชายดีกว่า ผมจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดเอง เวลาคุยกับหมอที่ไร คุณพยา ผมโง่ตลอด ข้าจะเป็นหมอ ไม่เขาพูดอะไรที่มีสอดแทรกในยาต คื ลอดเวลา คือเขาอยู่กัน เขาดูแบบว่าแบบอยู่กันมานาน แล้วอย่างเงี้ยเราพูดแล้วผมฟังพยาฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ผัดแล้วเนี่ยพังไว้ก่อนดูรอดูเลยเหรอ หวังว่าอีพีนี้จะไม่ฝันแล้วจะไม่ฝัน ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ฟรี มาแล้ววันสาม สาระ สวยมากเนี่ยสีมันแบบ เนาะ เข้ามาก มิติ มันลง ดู ตั แบ ว บ มาก มิติแบบ มิติมาเวล อวกาศมาเวล ใช่ครับ อยู่ในเซลล์ อิเวิร์ส ใช่ อยู่ในโซลสโตน ใช่ใช่ ท่านจำเราไม่ได้หรือ ใช้ใจของท่านมองแทนตา นี่ต้องใช้ แล้ว ใจ ท่านจะได้รู้ ได้เห็น ดูจะให้ใจมองยังไงล่ะเนี่ย คิดเหมือนกัน ให้ความรู้สึกพาไป เฮ้ยเงามาแล้ว ไม่รู้ได้เห็น เจอกันไม่ทักทายกันนิดหน่อย นี่ผลลุกจริง ใช่ เพราะเป็นสัญญามาแค่ปีก่อนแล้วก็มันเป็นตัวเป็นคนไงชอบใหญ่มากยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเป็นคนแบบตัวอย่างสุด เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้ดูฉากเนี่ยหน้าไม่ต่างจากพญาตอนเมื่อกี้เลย ใช่ใช่ พี่พยา เฮีย เบื่อกันหมด เป็นอะไรปะเนี่ย ฟันอีกแล้ว เคาะเรียกตั้งนานคุณย่าให้ตามไปกินข้าว ถ้าไม่อยากโดนงอนกว่านี้นะ ก็รีบตามมานะ โอเค เดี๋ยวพี่ตามไป เอาละ รู้ คิด แล้ว คิด รู้ คิด แล้ว คิด เห็นหน้าทาน โทร แล้ว หาเลย รับไหมรับนะ รับนะไม่งั้น เนี่ยชกนะไม่เหรอไม่ได้ชกนะเพราะชกไปแล้ว อีพีสอง อีพีแล้วก็เดี๋ยวจะจบแล้ว ทานอยู่ไหนเนี่ย ถึงว่ากล้ารับโอ้ โอ้โห ว่ายน้ำอยู่ อืม แล้วมึงอยู่กับใคร อยู่กับไอเทมแล้วก็ธงไทย เดี๋ยวพี่ใหญ่กับมัน บีได้บี มึงมีอะไรอะเมื่อกี้กูฝันไม่ค่อยดีถึงมึงอะ มันไม่ค่อยดี กูเลยเป็นห่วงมึง ดีอยู่นะ ไม่ต้องเป็นห่วงกูเลย อะไร ดู วะ แล ไม่ ตัวเอง ดี ได้ มันเป็นลางไงเห็น มันลาง เห็น ใจคอไม่ดี ใคร จริงนะเว้ย ฝันมันก็จะเป็นลาง หรือว่า อืม ช่วงนี้มึงลาหยุดไปก่อนดีไหม อืม ถือซะว่าพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บครั้งที่แล้วอะ เสียเลย เอาไว้หายก่อน อืม แล้วให้กลับไปทำงานใหม่ ความพยาเนาะ นี่มึงจะให้กูบอกสารวัตรว่ากูลาหยุดเพราะว่าความฝันของมึงอะนะ มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ยพยาเอ้ย ไอ้ทาง ห่วงนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่กูไม่เชื่อเรื่องรางสังหรณ์ของมึงก่อนหน้านี้หรอก ทำไมต้องเป็นห่วงโอเวอร์ด้วยวะ กูก็ไม่ปฏิเสธที่กูจะเชื่อในสิ่งที่มึงเห็น ใช่เว้ย อืม เข้าใจ มันเป็นแค่ ได้ ความฝัน เข้าใจ แต่ไอการที่กูฝันซ้ำไปซ้ำมาเห็นภาพเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย แล้วเหมือนว่าทุกเหตุการณ์มีมึงอยู่ในนั้นด้วยอะ เออ มึงคิดว่า ใช่ มันไม่ต่างอะไรกับรางสังหรณ์ของมึงเหรอวะ ใช่
เพิ่งมีไงเพิ่งได้เห็นไง ไม่ต้องเลย ก็เลยแบบ มึงไม่ต้องมาเป็นห่วง อยากอะไรบ้าง เอาเป็นว่ากูจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นก็แล้วกัน โอ้โหห่วงมาตลอดตั้ง แค่ แต่ นี้นะ เอพิโซดที่หนึ่ง เดี๋ยวไอ้ทัน ยอมรับนะทุกคนเขายอมรับแล้วนะ อันนี้นี่แบบเริ่มมีพลังไงเริ่มแบบว่าเฮ้ยมันแปลกๆเอาไม่รับ จะว่ายน้ำไงจะว่าย เขาจะว่ายน้ำหรือเปล่าหรือคุณต้องชมอีกรอบหนึ่งหรือยังไง น้ำยังคงไม่เปียก เอาแล้ว ไม่ต้องเดินไปให้ถึงที่ต้องไปใส่นวมมันถึงที่ โอ้ย ใช่ ก่อนใส่นวม ไปต้อง อาบน้ำก่อน อ้อนก่อนอ้อนก่อนไปอ้อนก่อนไปอ้อนคุณย่าก่อน กลับบ้าน ลืมแล้วมั้งคุณย่างอนอ่ะ จะไปไหน คุณย่ากูว่าหรอก เออ พี่มีธุระด่วนเรื่องงาน ต้องรีบไปจัด อ การ ยู่ไม่ถึงชั่วโมงเลย เดี๋ยว มันติดแบบ สีหน้าดูแปลกๆอะเนี่ย ใครเป็นอะไร เข็น ก่อนการสุด อยากเข็น เพื่อน เพื่อนเพื่อนที่ทำงานอ่ะ หืม มันน่าจะต้องการความช่วยเหลือจากพี่อ่ะ ๆอ๋อ ใช่ ใช่เหรอ ใช่ปะ เพื่อนจริง ว่าย ปะ น้ำไม่เป็ เนี่ น ย ไง เขาไปช่วย ทำไมต้องรีบออกไปขนา อะ ด ไร นั้น มาว่ายน้ำไม่เป็น ทำไมไม่พูดไปหรอ อันนี้พูดไปเรื่อยอันนี้พูดไปเรื่อย มันเรื่องตัวขนาดนั้น ไม่รับสาย ยามช่วยพยาย นอกจากจุ่มไปทั้งตัวคือชาติที่เราเป็นพญานาคด้วย อะไรมากกันน้อยเลยโจเซฟไปแล้วพี่ไปแล้ว คนไม่อยู่กับน้ำคนนู้น อุ้ยอ้ายต้องทำอะไร ดาวดุดดา ดาว วมา คนไข้อ่ะลูกพี่ลูกน้องปะใช่ปะ ใช่เป็นญาติ เป็นญาติกัน ใช่อืม เฮ้ย อืม เอา เอา สวัสดีครับพี่พยา เรานี่ นี่น้องสาวพี่จำได้เปล่า อ๋อ ลมอยู่แรงมากอะลมแรงมากจริง แรงเลย แรงไหม แรงมาก ตอนนั้นน่ะ จริง ไม่บอกว่ามีทุ่งดอกไม้ในนี้ด้วย ไม่ได้เจอตั้งนาน อืม โตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นเยอะเลยนะ สวัสดีค่ะ พี่ดาว เรียบร้อยเลยเนาะนี่ดีอ่ะ อ้าวมาแล้วเหรอลูกหนูดาวมาไวจริง ขนาดไม่ได้ละจบ ดาวแต่งแดงมาเหมือนเป็นพยา สวัสดีค่ะคุณย่า เดี๋ยวคุณนั่ง เฮ้ย เดี๋ยว ไม่แน่ เฮ้ย หรอ เอา เอ้า จะบอก ถ้าคุณสองคนไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้วนะ แหมน้องไม่มาเบรกแล้วเราไม่มาเบรกแล้วเราต้อง อย่าบอกอย่างนี้นะ เซ็งด้วย กูไม่อยากเชื่อเลยนะ กดไป เว้ยว่าคนอย่างไอ้พญาเนี่ย มันจะงมงาย เชื่อเรื่องฝันร้ายอะไรแบบนี้ด้วย เฮ้ ไอ้ทาน มึงกับไอ้พยาคบกันเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ คบกันเฮียอะไรล่ะก็ไอ้พยามันดูห่วงมากขนาดเนี้ย มันไม่น่าจะใช่แค่เพื่อนร่วมงานแล้วมั้ง นี่ขนาด ก็เป็นห่วง แค่มันฝันว่ามึงเจออันตรายอ่ะ เป็นห่วงมึงขนาดนี้ อืม อนุภาพความรักที่มันมีให้มึงเนี่ยช่างมากมายเหลือเกินเลย อนุภาพแล้วล่ะ เมียเป็นหลาน ทุกหลังแล้วโดน พ เพื่อ วน กมึ ล้ ง อ ฟังกูนะเว้ย ฟัง กูกับไอ้พยาไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้ามึงไม่ได้ชอบมันเนี่ย เพียงแค่ขยี้ต่อ ทำไมมึงต้องคอยปกป้องมันด้วยวะ แล้วก็ออกตัวเจ็บแทนมันทุกครั้งเลย ก่อนมึงจะตอบอะไรเนี่ย มึงอย่าใช้สมองเมื่อกี้คำตอบด้วยมึงต้องใช้หัวใจมึงคิดคำตอบเว้ยหยุดเลย กูก็บอกแล้วไงว่ากูกับไอ้พยาไม่ได้คิดอะไรกัน การุณาจะขายด้วยเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ เอ้า สาบานได้ วางขายแล้วครับในช้อปปี้ จริงเหรอ พี่เห็นได้นะครับ สาบานดีกว่า แล้วถ้าพญาชอบมึงอ่ะ มึงจะว่าไง เอาไง มึงจะไม่คิดเปิดโอกาสมันจิบหน่อยหรอวะ ก็เปิดอยู่ตลอดนะ เปิดอะไรเขาชอบ กูว่ามึงคิดผิดไปเอง เปิดอะไรเขาชอบกันแล้ เขา ว ชอบกันอยู่แล้วเขาแค่โกหกอ อยู่ ยู่กันไปแล้ว ผมว่า กี่ข้อแล้วนะ สิ่งที่ไอ้พญาทำกับมึงอ่ะ กูก็เคยเป็น เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เอ้ย พวกกูกับเบบีเนี่ย ก็เริ่มต้นจากการที่กูเป็นห่วงพญาแบบนี้แหละครับ เฮียเรื่องมึงกับกูเนี่ย อย่าเรียกว่าเริ่มต้นด้วยความห่วงใยเลยเรียกว่าเริ่มต้นด้วยความบันไลดีกว่า บอกกันเจอหน้านี่ก็เริ่มต้นด้วยความอะไร กูก็แทบอยากลาออกจากมหาลัยเลยไอ้เฮีย อะไรขึ้น มี วะ เรื่องตลอด มันออกแนวเหมือนสเต็ปคนเจ้าชู้อยู่นะ ถ้าอยากจะบอกว่าเรียกมาสองคน เอ้า มันมีอยู่ เอาส่งมาเจ้าชู้เฉยเลย ส่งอะไรดีๆบ้างดิส่งอะไรดีๆ วั บ้าน ง จึงความหลังกับร่วมมหาลัยที่ใจสตัน
เอาแล้ว แสงแดดอุ่นๆกับดุลกามแต่เซฟของฮาความกำยำแห่งเยาวรุ่น แต่วัน ที่ นี้ ทำให้เบบี โอ้ ตั้ง โห รักหาเว้ย มีท่า เพลงเข้ม ส่งเข้มจริงๆ จะเล่าได้ยัง เออ ลองฟังอยู่ เรื่องกูมีอยู่ว่า เราจริง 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 โอ้ยก็หน่อยเล่านี่ไป หลดเลยเหรอ ไมเคิลเฟลใช่ครับเขาโดนเองฮะเขาโดนเองเรื่องนี้เล่นเองหมดครับไปลูกโชว์ให้เขาเห็นหน่อย ว่าแล้ว อย่างนี้แหละ ก็เข้มมาเนาะเออ ผิดคน อ๋อ มันเจ็บอยู่นะกระโดดลงมาเลย คิดว่าเขาแบบมันชอบเราอ้าวเฮ้ยเพื่อนเหรอ บอกแล้วว่าเมื่อกี้หลุดเหรอร้องแหละร้องแหละ เป็นแน่ กูแน่แน่เอ้ยหันไปเสยผมด้วย แน่ โอ้ไม่ใช่คือสภาพตรงข้างล่างมันร่อนอยู่เลยอ่ะ เอายังไงเลิกเลยเฮ้ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ ทำไม อ๋อทำอะไรเนี่ย ว้แล้วคือซีนี้ตอนถ่ายจริงอะฟันเจาะหัวจำนะ จริงเหรอ ใช่เลือดไหลเลยแล้วก็เนิร์ดมาก เอ้ยเสร็จยังเนี่ย ให้กูช่วยเปล่า เอ้ยคิมิโนโตะมากครับผม ลูกกลุ่มแว่นมากเลยอ่ะ ใส่ชุดเขาใส่ชุดเขา โอ้ เดี๋ยวกูซักเมื่อคืนให้นะแล้วชุดที่เปียกอ่ะ เดี๋ยวซักเมื่อคืนให้เหมือนกัน ถือว่าเป็นการถ่ายโทษ เขายังไม่สำนึกผิด ต้ เท่า อ ไห ง ร่ ไปก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวคือเรามีคำถามว่า Do you believe infinity อะไรอินฟินิตี้อะไรวะเดฟตินี่แน่เลย ก็ infinity ไง โชคชะตาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเลยล่ะ นั่นมัน destiny ดูปากนะ destiny นี่ destiny ใช่ destiny ออกแนวเดสตินีอีสาน ไอ้แจ๊คเขาคนอีสาน แล้ว เหรอ ไอ้ประโยค คนเหนือ เมื่อกี้ คนเหนือ แปลว่าอะไรอ่ะ ก็พูดขึ้นมาเอง จะไม่รู้ได้ไง มันก็แบบว่า คุณเชื่อในโชคชะตาไหมก็คือจริงๆ คือเรารู้มานานแล้วแหละแต่เราแค่อยากให้นายถามเรา เก่งนะ แต่ถ้า เว้ย ถามเราเชื่อนะ ไม่คิดว่าน้องๆจะเล่นกันได้ข ด้วย นาด แส นี้ งแดดที่อุ่น ใช่ กับการไตรสี โอ้โห ความกำยำแห่งเยาวรุ่นที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันคิดยังไงว่าโรแมนติกสัตว์ไอ้เขาฉากที่นี่นะ มัน ว่า เล่นถึงมากเลยอ่ะแจ๊คอะไม่เคยเห็น เรา มุม ขอ นี้ ตัว เล ก่อย นนะเจอกัน เฮ้ย โอ้ย โอ้ยพยายามอย่างแบบนี้บ้างอ่ะ อ๋อยังอะไรก็เล่นอย่างเงี้ยจะเล่นอย่างงี้เหรอ สุดๆเลยมึงคุณนึกว่าแอบลงรักแต่ จบกันอ่ะ อินฟินิตี้เหรอ ดูชีวิตมึงสองคนน่าจะเริ่มจากการเกลียดกันนะเว้ยทำไมกลายมาเป็นแฟนกันได้วะ ก็หลังจากวันนั้นแหละ กูก็ตามขอโทษเบบีมาเรื่อยๆเลย แต่พอกูเจอเบบีบ่อยๆเนี่ย กูก็รู้สึกชอบ ก็เลยตามตื้อตามจีบมาเรื่อยๆละครับ
ภูมิโคตรเนิร์ดอะ โอ้โห ด้วยหน้าด้วยอะ เฮ้ยเบบี เฮ้ย นี่นายเย้เบบี เย้ ย่า อ่ะ เย้ ย่า สักมาฮือละ วางเลยว่ะใส่ถุงใส่มาด้วยนะ ไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวดมให้ดู เฮ้ย ไอ้บ้ากางเกงในเอาไปดมได้ไงเนี่ย เออ อะไรอะ เรียนมาทุกวันเลยเหรอเนี่ย นี่ของนาย เรียนมา เอาคืนไปเสร็จธุระ เปิดได้พ เอา บ ไป เจ ก่อน อ เลย เออ เดี๋ยวได้กินข้าวกันเดี๋ยววันเนี้ยเขาเลี้ยงเอง เมื่อไหร่นายจะเลิกยุ่งกับเราสักทีวะ เอาจะเลิกได้จะได้ยังเหมือนตันได้คบกันเลย ขอโทษนะ คือเราไม่ได้ชอบผู้ชาย เอาเวลาที่นายมีเนี่ยไปจีบสาวๆรุ่นน้องที่ตามกรีดนายยังดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ได้ข่าวว่าไม่มี ก็แค่เพื่อน เมื่อกี้เขาชี้เราจ้อง เราอินไว้ เขา ไป ฮอตอยู่ เขาว่าเขา แต่ สุด นาย ใน อาจ รุ่น จะ accept เราหรือเปล่า แอคเซนต์ นายไม่ ว่ะ รับดีอ่ะ พยายาม เราเสีย ละ มารยาทเลย พยา นะ ยาม เว้ย เข้าหา ก็ดูจากหน้าตานายแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนดูมีการศึกษา คงไม่จะร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก นี่นายอยากรู้จักเราขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมนายไม่ลองเปิดโอกาสให้เรารู้จักกับนายล่ะ โอ้ ถ้าเราสองคนรู้จักกัน ลองศึกษาดูใจกันสักนิด นายกับเราอาจจะเป็นคู่ที่เหมาะสมก็ได้นะ เออ หมายถึงเพื่อนนะหรือว่า ถ้าเราสองคนรู้จักกันแล้วหรอนายจะรักเราแล้วก็หลงเรามาก ดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วยดูหน้าก่อน คนอย่างเข้ม ล่อน เออ ซิกเนเจอร์ จำได้แล้วเนี่ เรา ย ทงไทยนะ นั่นเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเอางี้เลยเหรอ อะไรของนายเนี่ยพอดีเราไม่ชอบใช้เวลาเปลืองอ่ะ เอา ชอบข้ามสเต็ป เอา นี่เราสนิทกันแล้วเนี่ย เอาสนิทแล้วเหรอ ไปกินข้าวกัน เอาเลยเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้เหรอเอาไม่เอาเดี๋ยวอันนี้ผ่านไม่ผ่านไม่น่า เอาแบบนี้ เพราะว่าไม่ได้ฟุ้งไอ้พวกเนิร์ดๆอะเนาะ เนาะ น่ากลัวเฮ้ย มันแรงเนาะ โอ้โห ได้ แต่กูบอกไว้ก่อนนะ มาตรฐานกูอะมันสูง โอ้ ถ้ากูลองแล้วมันต่ำขึ้นมา มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก โอ้ย อยากกินให้ถึงข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างกันด้วยเหรอ โอ้ยเอาเดี๋ยวหยุดจะออกไหมต้องกล้าแล้วก็กล้า โอ้ย เราไม่ชอบผู้ชายไอ้หยงยิ้มไปไหนวะ โอ้ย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  ตายหมดแล้วพ่อปูตายหมดแล้ว โอ้ย เป็นไงนะจ๊ะเบบีเซ็กซี่ป่ะ เป็นไงนะจ๊ะเบบี พอดคุยได้ไหมพอดคุยได้ไหมพอเลย ครับจานของคารวะ ขอตัวมือให้ก่อน แบบ เก่งมาก คือเขาคอนโทรลได้ยังไงอ่ะไม่ใช่แล้วเขาคือเขาก็ต้องใส่มุกเข้าไปนะว่าคือสะบัดเตือนไม่รู้จริงหรืออะไรไม่รู้แต่คืออินโฟไวได้เร็ว แล้ว มาก โซพาวด้วยดูดิ ใช่แล้วแบบผมเชื่อว่าไอ้พวกเนี้ยพุ่มกลับไม่ได้คิดให้นะ มีโอกาสได้คุยอยู่ ใช่ ซึ่งตรงเลิฟซีนของน้องสองคนอะน้องอิมโพไวครับ โอ้เก่งมาก ไม่มีบล็อก เสื้อ กิ้ มัน ง ติด นะ จริงๆใช่ไหม ใช่ ซึ่งมันดีนะมันเลยได้กลายเป็นดูธรรมชาติที่แบบเพราะว่าเขาต้องคิดคอนเทนต์ดูตลก แล้วครูเอเป็นคนที่แบบคือแต่ละคนอ่ะจะทำเวิร์กช็อปคาแรคเตอร์ของตัวเองออกมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นครูเอก็จะเปิดโอกาสให้ทำซึ่งทุกคนเห็นเข้มทำลีลาอะไรต่างๆ มันคือสิ่งที่อิมพอไว้ของน้องเอง ใช่ รวมถึงตรงไทยด้วยเวลาจะทำอะไรเนี่ยครูเอเขาจะมีฟิกเรื่องนี้ ซึ่งมันเลยออกมาแบบดีมาก ใช่ ดีมาก ธรรมชาติมาก เราเวิร์กช็อปเราก็ไม่คิดว่าน้องจะเล่นได้ดีขนาดเนี้ยแบบโอ้โห มันอาจจะมีบล็อก น้องมัน กิ้ง ลื่นมันดูธรรมชาติอะมันดูแบบ ใช่ เล่นกันแบบว่าสนุกอะดูสนุกเลยมันดูแบบ มันดูเพลิน โอ้ยป่านนี้แท็กลอยไปแล้ว บอกแล้วว่าอยากคิดดังๆให้ได้ยินอะไรเงี้ย ไปต่อ ครับ นี่คือพวกมึงข้ามภาคทฤษฎีไปเลยเหรอวะพวกมึงรีบเป็นจังวะ สำหรับคู่กูอะนะ ถ้าจะคบกันนะเรื่องนิสัยใจคออะไว้ทีหลังเว้ย
กูขอเลือกนั้นก่อนแล้วกัน ขิงใหญ่ จะได้รู้ไปเลยว่าทางเดียวกันไหม จะได้ไม่เสียเวลา ทาน มึงจะใช้วิธีเดียวกับกูก็ได้นะเว้ย เสียเพื่อนเสียเพื่อนตายซะแล้ว ว่าเข้ากันได้หรือไม่ได้ กูไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ากูยังยืนยันคำเดิม ว่ากูได้ ว่า เพราะกู กูไม่ได้ชอบ มโนมาแล้ว ยาเว้ย เพราะกูมโนมาแล้ว มันโนพิยัตแต่เขาจับมันโนยาวเลย เพราะแต่ละคน หรือว่าจริงๆแล้วไอ้ฐานไม่ชอบไอ้พยาวะ เอ้า กูว่ามันต้องมีคนที่มันชอบแล้วหรือเปล่าวะ หมอเหรอ หรือว่าเป็นกูวะ โอ้ยเข้มอันนี้มันเลยอันนี้มันเลยเข้ม เฮ้ยมันนี่ประชุมนะ ประชุม ประชุม ไม่กินทันทีเบอร์เกอร์อะพี่ใหญ่ เราก็ไม่ได้ค่อยมีคดีทำเยอะ อืม เรามาหาวันไปเที่ยวกันไหม อืม เพื่อจะสร้างบรรยากาศให้ทานกับไอ้พยาเนี่ยมันถอดเสื้อถอดผ้าคุยกันเลย เพื่อนส่งเสริมเพื่อนส่งเสริม ไปเลยไม่ต้องพูดมากเฮียอะไรของมึงเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย ตลกว่าก แล้วก่อนนั้นนี่ไอ้ทา เรา น ไม่เช็ดด้วย เจอด้วย อันนี้อิมพอไว้นะครับ อันนี้อิมพอไว้นะ มีแต่ตายไปแล้ว กำลังกินไก่ ไอ้ทานมันก็เลยกลัว เก่ง ไม่อยา ว่ะ กเจอไม่อยากเจ็บแบบเดิม ชอบใคร ท ก็ นไม่ ตายหมด ขำได้ไงวะ ใช่ เขาไม่ต้องชอบดิรักไปเลยข้ามขั้นไง อ๋อมัวแต่ทฤษฎีเลยตาย สนใจอะไรยาดาวนักหนา จะทำตัวเป็นชิปเปอร์หน่อยเลยไปแล้ว เปลี่ยนเรื่อง โอ้ เบรกเมื่อกี้ก็คือ เลยครับ โอ้โห ไปต่อ โอ้ เป็นไงลางสังหรณ์ ฝั่งโน้นก็คือได้ยินเสียงนะ เขาก็ FC คุณเหมือนกันเลยนะ ฝั่งนู้น เอฟซีหมดเลยนะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแต่เขาไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูต้องดูเสาร์นี้นะครับดูเสาร์นี้นะ ตา ค ย รับ ต่อแล้ว Let's go คุณย่าคุณหญิงป้าดาวฝากเอามาให้ค่ะ ใช่จ้ะ แล้วก็ส่วนนี้ของพี่พยาค่ะ ขอบคุณนะ พี่พยาบาดเจ็บมาจากที่ทำงานอีกแล้ว คุณหญิงป้าก็เลยให้ดาวรีบมาเยี่ยมอะค่ะ ดาวพูดเหมือนกับว่ารู้เรื่องที่พญาเจ็บมาก่อนนั่นแหละ ใช่สิคะ วันนั้นดาวไปหาพี่พยาที่หน่วย แล้วก็จำได้ว่าพี่พยาบาดเจ็บจากที่ทำงาน สั่งหอนใจอยู่แล้วเชียวว่าคนใจร้อนแล้วก็ไม่ระมัดระวังอย่างพี่พยาเนี่ยต้องเจ็บตัวแน่ พี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอ่ะ อืม พี่ก็เลยไม่ได้บอกหรือว่ากวนใจใครจะได้ไม่ต้องมาคอยมาเยี่ยมพี่อ่ะ จะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยผู้ใหญ่เขาก็เป็นห่วงกันทั้งนั้นแหละ ไปยิบไปยิบ โดนแน่ น้องพญา เฮ้ยต้องเชียร์กันดิ ย่าค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปหา ดา ทาว งไม่ ว่า ได้ ให้พี่พยาเลิกเป็นตำรวจเถอะค่ะ เอาเลยเหรอ ทำงานแค่แบบเดียว ยังเจ็บตัวขนาดนี้ เรื่องเนี้ยย่าคงห้ามเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นสิ่งที่เขาชอบย่าเองก็ไม่ชอบบังคับฝืนใจใครเขาจะรักอะไรชอบอะไรเขาก็มีอิส สอง ระ ชั้น ที่ ว่า จะ เลยเมื่อกี้เนี่ย แต่ถ้าเป็นเลือกแล้วอะมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี เข้าใจไห เห็ ม นด้วยกับคุณย่าที่สุดเลยค่ะ พี่พยาเนี่ยจะทำงานอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าก็ต้องบาลานซ์ให้ดี ไม่ใช่ว่าทุ่มเทให้กับงาน จนไม่มีเวลาสนใจ ทำ ค ไม น รู้ ร สึก อบ เหมือนโด ข้าน ง ทุกทางเล ห ย รือว่าสนใจคนใกล้ อัน ๆ นี้ ตัวแบบ โต๊ะ เนี้ย กินข้าวหรืออะไรเนี่ย 10 คำพูด 10 คำบอก โอ้โห แต่ว่าถ้าพี่พยารักงานตำรวจขนาดเนี้ยก็ควรจะหาใครสักคนไว้คอยดูแล เกิดวันไหนเจ็บตัวขึ้นมาอีก จะได้มีคนคอยดูแลค่ะ มีแล้ว เดี๋ยวพามาแนะนำทำอะไรรู้จัก พี่พยามีทั้งมีแล้วก็คุณย่าคอยดูแล พี่ดาวไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเมย์ฟังพี่นะคะ โดนอีกคนหนึ่งโดนอีกคนหนึ่ง ก็ต้องมีชีวิตเป็นของเมย์จะอยู่ดูแลพี่พยาไปทั้งชีวิตไม่ได้หรอกนอกจากว่าเมย์จะไม่อยากมีแฟนอะ เอา ขอโทษที่เสียมารยาทนะ ว่าแต่นี่มีแฟนยังอะ โอ้โห โอ้ ก็ถามไม่มีหร อั อน นี้คือ ผู้หญิงแบบใดมาถามนั่นคือทำไม ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก แต่ขอบคุณดาวมากนะที่เป็นห่วง เอย่าว่าเราคุยมาตั้งนานแล้ว ไม่ถามเหมือนกันนะดูก่อนแล้วไม่ถามว่ามีแฟนยังคือแบบ เนาะ ต้องยังไง แต่ละคู่ก็จะแปลกๆครับ เลยอะ ผมตักให้นะครับคุณย่า เอาใจกันเอาใจ อืม พี่
พยาก็ทานเยอะๆนะคะ จะได้หายเร็ว น้อง ขอบคุณนะ แหมรีบพูดเลยเนาะ น้องรีบพูด นี่ก็ตังปะ เป็น คนกันเป็น3จ้ะ ๆขอบใจจ้ะ ทานเยอะๆนะคะ อยู่เมืองนอกพี่น่าจะไม่ค่อยได้ทานอาหารไทย พอดีพี่ทำงานร้านอาหารไทยอ่ะพี่กินบ่อยเลย ฮอตเลย นี่แหละ อารมณ์นี้แหละ มันต้องโดนอย่างนี้ไอ้นี่ เกิดเลย คุณย่าคะ เห็นคุณหญิงป้าของดาวบอกว่า คุณย่าจะไปงานนิทรรศการงานศิลปะด้วยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะคุณหญิงป้าของดาวน่ะ โทรมาชวนเองเลยยังไงย่าก็ไป ถ้าอย่างนั้นพี่พยาก็คงจะไปด้วยใช่ไหมคะ เห็นคุณหญิงป้าบอกว่าคุณย่าจะพาไปด้วย ไม่ได้ไปแล้วหาทานอะไม่ได้ไปแล้ว ไปเป็นเพื่อนย่าหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวเขาอยา โต๊ะ ก กลาง เจอ โต๊ะ เรา หายไปเลยปฏิเสธไม่ ไม่ รู้ ค่อยไป ไป งานกับย่าเลยนะระยะหลังเนี่ย หันมือ ทำงาน ไปเลย คำตอบก็ไม่ได้หา คือ นอนไม่หลับ โอ้ย ได้ครับคุณย่าเป็นเพื่อนนะครับ ถึงทางเขาจะเป็นชโลทอนก็ไปปะกันนะคุณหรอคิดไปก่อน นี่ว่างนะคะ เอ้า ขอไปด้วยค่ะ ได้สิ ดีมากลูกอย่าไปยอมอยากได้ก็ต้องแย่งชิง เป็นอะไรนักหนาที่เรามอง เป็นอะไรใช่ไหมเป็นอะไร ลูกบ้านที่เขายกมือเก่งนะ ไม่จบ วาดรูปทั้งวันน้ำก็ไม่อาบ จริง คือตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ ใช่ วนกันมา1 วันแล้วนะ เป็นห่วงไง เป็น ส่ง ห่ว ส ง ติ๊กเกอร์มาแค่นี้ก็ไม่ได้หรือไงวะ เป็นวันอะไรกัน มัวแต่ว่ายน้ำท่าผีเสื้ออยู่นั่นน่ะ ไม่เขาเมากับเพื่อนเขาอยู่ อ๋อว้าวุ่น อาบน้ำสักทีไม่อาบด้วยไม่ใช่วะเปลี่ยนจากติ้งเป็นเคาะประตู อ้าวอยู่นี่ น้องมามิ เอาเข้ามาก่อน มีอะไร มีคนบอกพี่ไปอาบน้ำแล้วนะลูก ผลไม้พี่ที่ลูกน้องเอามาเยี่ยม มีปอกมาให้ จริง น้องสาวพี่จริงปะเนี่ยทำไมดูมีน้ำใจจัง ให้กินแค่ในจานนี้แหละ ที่เหลือนี่จะเก็บไว้กินเอง ขอบใจมากวางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่กินเอง ไม่ไปด้วย ไม่ไป มันมีพิรุษว่ะ อ่ะ เอ้า เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ กลับห้องตัวเองไปดิ ไม่รีบอ่ะ วันนี้ห้องพี่น่านั่งที่สุดเลย น่าอยู่ มันแบบว่า ว่ามาอย่างนี้ว่ามาไหน ยังไงอะไรยังไงเนี่ยว่า เล่ามาหน่อย จับเข่าคุยแล้วหน่อยได้มั้ย อะไร กินกัน มันรู้เลย รู้ทันน้องเหรอ อ๋อใช่ มันทำตัวผิดปกติ เขาดูเป็นพี่น้องที่รักกันนะ เข้าเรื่องเลยนะ เขาเลย พี่กับพี่ดาว ตอนเรียนเมืองนอกนี่สนิทกันขนาดไหน เอาทานฟังไว้ เปิดหู ฟังอยู่ ไว้ แค่คุณย่าให้พี่ดูแลดาว เพราะว่าเป็นหลานสาวคนโปรดคุณป้าแค่นั้นเอง แล้วพี่เคยคบกับพี่ดาวปะ คนอย่างพี่นะทุกคนไม่เลือกสุด เนี่ยเห็นไหม น้องสาวเลย พูดให้จบกับพี่กับน้อ ถาม ง ก็ตอบมาสิ จะได้สบายใจไง ไม่เคย พี่กับดำแค่พี่น้องจริง เค ให้สบายใจกันได้ปะให้สบายใจกันได้ปะ ๆนี่คุณพารณีแกเป็นอะไรเนี่ย สนใจอะไรยาดาวนักหนา เจอบ้าง เอ้า ก็พี่ดาวเขาดูแบบ สวยแล้วก็ดูรู้ทันพี่ไปซะหมด คุณย่าก็ดูสนิทแล้วก็ดูเอ็นดูพี่ดาวด้วย นี่ก็แค่ต้องอัพเลเวลหาข้อมูลเพิ่มเติมซะหน่อย จะได้ตามทันไง แต่
แต่จริงๆ พี่ ผู้หญิ น้ ง อง อย่างพี่ดาวก็ดูเหมาะกับพี่ดีนะ อืม มีหมายถึงแค่องค์ประกอบอะ อืม เพราะว่าคนอย่างพี่ดาวเขาดีเกินไปสำหรับพี่ แต่ดีพอสำหรับแกเหรอยายนี ทำไม นะยังไงยังไง ทำไม ยังไง กินแก้มก่อนแล้วเดี๋ยวออก ต ไป อนชิปเปอร์หน่อยเลย เปลี่ยนเรื่อง น้ำมันนี่ สมองไหลแล้ว เนี่ เนี่ย ย สาวายพยาสมองไหลแล้ว ไหนเนี่ย ไม่เห็น สม ลู อง ก ไหลแล้ว เฮ้ยเขาเห็นลูกคุณแล้วแล้วน่ะ อืม ผู้หญิงคนนี้ใครอะแล้ว อุ้ย ผู้ชายคนนี้อะ ชอบความแก้วไข่ใต้ตา ใช่ครับวาดเองครับ ผู้หญิงคนนั้น มันเป๊ะ คือคนที่ มาก พี่ฝันถึงบ่อยๆ เป๊ะเกินตัวจริง ส่วนผู้ชายคน วา นั้ ด นก็คือ วาดเก่ง ดี เกิ นุ นใช่วาดแล้วแต่งแอปได้ด้วย คนนี้ใช่ปะที่ลุกลี้ลุกลนออกไปหาเมื่อตอนเย็นอะ รู้ทันอีก ใช่ สอง พี่แค่ น้อง รู้สึกว่าสองคนนี้เขามีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันอะ แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแค่คนในความฝันนะ ใช่ เดี๋ยวนะ คือพี่กำลังจะบอกว่า พี่กังวลใจกับเพื่อนผู้ชายที่ชื่อทาน จนโยงเข้ากับผู้หญิงในความฝันเนี่ยนะ นี่ใช่ไหม คือคำตอบที่พี่ตามหามาตลอด ว่าคนที่พี่เห็นในน้ำตอนเด็กๆคือใครอะ น้องฉลาดกว่าพี่ไปหลายเท่าเลย ดีวิเขายังเป็น ผมก็ตามหาอยู่ ผมวาดมาทุกวันเลย น้องแบบเชื่อมเรื่องเร็วมาก น้องมาแบบเดียวแล้วเชื่อม เชื่อม เรื่องทุก เชื่ ที อม แบบหลายปี เจวิ ที่ผ่าน แค่ มา ผมคุยกับจโรทอยก็รู้สึกแย่อยู่นะผมรู้สึกแย่มากกว่านี้เลย เขาอุตส่าห์บอกอยู่โอ้โห ที่คุยกันล่าสุด เห็นบอกว่าออกไปเปิดพวกอาร์ตแกลเลอรี่อะไรแบบเนี้ย ถามทำไม ถ้าผมไม่อาบน้ำมันเราต้องไม่อาบน้ำบ้าง ตายแล้ว ใจนะว่าไม่มี ผมก็ไม่ได้เดี๋ยวดูดิอาบไม่อาบแล้ว ว่าร้านของฉัน อาบ ไม่ ห เค น่อย ยซื้องานศิลปะพวกนี้เลย คอยหอมหน่อย แต่ในชีวิตจริง เขา อ่ะ บอกว่าเอามาขายที่นี่ อย่านะ คุณจะเล่นตัวเองไม่ได้นะเออ ฉันก็ยังยืนยันนะคะ ว่าร้านของฉันไม่เคยซื้องานศิลปะพวกนี้เลย อืม แต่ถ้าคุณจะค้นดูได้นะคะ ฉันอนุญาตค่ะ ใครอะ คุณไม่ได้โกหกผมอยู่ใช่ไหม ใครเสียงพี่นักแสดงก่อนไหม ฉันไม่ได้โกหกคุณค่ะ ใช่ป่ะครับ ใช่ดิ นัททิวไผ่งาม เอาพี่หรือจะเป็นพี่นัทเทพหัสดิน นัทมี มา เรี ให้ ย หมดมาให้หมดมีร้านพี่เลี้ยงด้วยนะ แล้วเดินอยู่นี่นะไม่ต้องเดา เดี๋ยวไม่ต้องมา ดี อยู่ แล้ว นี่อยู่นี่ ไม่ได้เล่น อยู่นี่อยู่ตรงนี้ อืม เปิดตัวละคร คนเท่าไหร่เนี่ย วิภาวดีครับ เยอะมาก โอ้โหเยอะมาก พี่น้องครับอันนี้ โอ้โห พี่น้อง เอาเยอะ กันหมดเลย พี่น้องกันหมดเลย ใช่อันนี้เป็นเพื่อนของ สบายดีนะคะพี่พยา เรนี สวัสดี ไม่ ค ที่ รั เขา บ พูดว่าพี่น้องคือ ไม่เจอกัน จะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน ใช่ นะเมื่อกี้ เราไม่ได้เจอกัน ดัก กักไว้ก่อน ขอโทษด้วยนะมาเจอวีทั้งทีอ่ะ มีเรื่องให้วีต้องช่วย ว่าแต่ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาดูน่าทางแปลกๆนะ เขามาตามหางานค่ะ เขาบอกว่าแฟนของเขาเอามาขายที่ร้านวิ แต่วิก็ไม่เคยซื้อเก็บไว้ บางทีในแวดวงศิลปะก็มีแต่เรื่องราวแบบนี้ละค่ะ ขโมยงานศิลปะไปขาย บางชิ้นเป็นของเก่าที่ตามหายาก แต่ก็มีคนเก็บไว้ไม่รู้ราคา มีคนตาดีไปซื้อมาขายในราคาสูง เจ้าของมาเห็นก็จะมาแสดงความเป็นเจ้าของทีหลังค่ะ คดีต่อไป หรือบางทีก็พวกงานปลอม งานก๊อป ปู ปี้ มาแล้วครับ น่าจะใช่ ที่ แห แท ละ บจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหน ผม ข ก็ อง ไม่รู้เหมื จ อน ริง กัน อันไหนก็ของลอกเลียนแบบ เรารู้สิ เข้าใจยาก ไม่หรอก พอเข้าใจได้นะ งานศิลปะมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ค่ะ แต่ละเรื่องราวก็มีคุณค่า วิธีการความเชี่ยวชาญ แต่ก็ขึ้นอยู่กับศิลปินผู้นั้นที่สร้างงานออกมานะคะ เลยทำให้งานมีมูลค่านะ ลึก คะ ซึ้ง นี่คือสาเหตุที่วิออกมาจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็มาเปิดร้านที่นี่เหรอ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ ใช่
เรียกซะ ว่าแต่ หมด พี่ เลย พ แก ยา ล มา เลอ หา รี่ วี เปิดร้าน มีเรื่องอะไรให้วีช่วยค่ะ เข้าเรื่องเลยนะ ว่า แน่นะวิ อ๋อ ถ้าพี่วิฉลาดกว่าอีกรอบเนี่ย ฉลาดกว่าอยู่แล้วครับ แล้วหรอ ถ้าคนอื่นเล่าให้วีฟังวีก็คงจะไม่เชื่อ เออ ว่าความฝันของพี่พยาจะเป็นเรื่องราวได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ มีฝันเป็นตุเป็นตะครับ ถ้าเดบี้ดูจากพาร์ทที่มีสเก็ตอะจะมีข้อมูลอะไรบ้างไหม โบราณคดีจะศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ ผ่านหลักฐานโบราณคดี โบราณวัตถุ ที่ยังหลงเหลือร่องรอยอารยธรรมในอดีต แต่นี่เป็นภาพจากความฝันพี่พยา จะสามารถเป็นเรื่องราวได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ แต่ตำนานเรื่องพญานาคหรือว่าดวงไฟที่พุ่งขึ้นจากน้ำในวันขึ้น15 ค่ำเดือน11อะร่องรอยต่างๆบันทึกต่างๆ มันก็เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ แต่ต่อให้มีหลักฐานพิสูจน์ได้ ก็เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์ เป็นเพียงเรื่องเล่าๆต่อๆกันมา อย่างเรื่องของพญาครุฑก็มีบันทึกในข้อความเกี่ยวกับมนุษย์ครึ่งนกนี่น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็อยู่ในพงศาวดารเรื่องเล่าทางศาสนา ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือว่ามีอยู่จริงวีเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวีพูดในมุมที่วีรู้ แต่ก็อาจจะมีอยู่ก็ได้ค่ะ เหมือนเรื่องของพลังงาน วิญญาณปาฏิหาริย์ต่างๆ ก็เป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่มันก็พอจะมีเรื่องราวอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยเห็น แล้วก็สามารถมาเขียนบันทึกได้ แล้ววิพอจะบอกได้ไหมว่าพี่จะหาข้อมูลพวกนั้นได้จากที่ไหน ในร้านมีมุมหนึ่งที่วิเก็บสะสมหนังสือเก่าๆ ข้อมูลประวัติศาสตร์ หนังสือจดหมายเหตุ พี่พยาลองไปที่ห้องนั้นก็ได้ เพื่ออาจจะมีอะไรที่เกี่ยวโยงกับสิ่งที่พี่พยา ตามสเต็ปตามสเต็ป ให้เขาพูดไปให้เขาพูดไปเราไม่บอกเราไม่บอก โอเค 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 ได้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  หน้าแต่เราไม่ใช่หรอกเจอนักสืบเลยก่อนก่อนเขาหมดกับทริลเลอร์ซัสเพนส์เขาบอกว่าเปลี่ยนโหมดไปเลยดีเลยนะเขาดูแบบแปลกนะแล้วเขาค่อยๆเข้าแบบแล้วก็ให้เราอินอยู่กับเรื่องตรงนั้นไปเลยมีอะไรตกหลังสัมผัสได้เองใครอ่ะ พี่อะไรที่แบบพี่สาวของทาหรือเปล่าทาเลยที่เป็นแบบสีทองที่มาแล้ว EP หนึ่ง เหมือนเห็นเป็นวันวิสา แล้วหล่อเป็นวิสาแล้วหล่อเป็นวิสาเป็นตาฝาด ผมเห็น ต้องซูมต้องซูม ผมเห็นเป็นชโลธร โอ้ย มันมีสบาย เขาใส่สบาย เราอยากแสดงความโอเคคนหนัก พยานาพยาครุฑ ยังไง ถ้าจับระวับกลับนี่ เห็นเวลายังไง เห็นไหมมันต้องดีมันจะดีทำไม เห็นเวลา ตบเข่าฉาด ไม่ว่าอยากดูต้องเปิดหนังสือแล้วเนี่ยจับหนังสือทำไมมัน เก็บดีเทลดีๆนะครับ ว้าว เจ้าช่วยข้าไว้ทำไมข้าเห็นว่าท่านยังไม่ตายข้าเลยช่วย ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน11เหล่าบรรดาพญานาคนาคีพร้อมทั้งเหล่าบริวารได้จัดทำเครื่องบูชา และพ่นบั้งไฟถวายงดงามใช่ไหม งามมาก งามจริงๆ อะไรฝันอีกแล้ว ข้าไปกับท่านไม่ได้หรอก
ข้าไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพราะข้า โอ้ ท่านสัญ ยอ ญา ดมาก ครั้งนี้ พี่พยา พี่พยา พี่พยาคะ พี่พยา เกิดอะไรขึ้นคะพี่พยา พอดีพี่จะหยิบหนังสือแล้วมันร่วงลงมา พี่พยาไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมคะ ใช่ใช่ พอดีวิได้ยินเสียงดังจากห้องนี้เลยรีบวิ่งมาดู เห็นพี่พยานอนสลบอยู่ วิพยายามปลุกอยู่ตั้งนานกว่าพี่จะฟื้น ตกใจแทบแย่ ตัวใหญ่มากครับ ไม่ใช่ ขอโทษนะ ที่ทำของหล่นหมดเลยอะเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บนะ เป็นไรค่ะ แต่เมื่อกี้เรื่องเข้ามาในหัวเยอะมากเลยนะ ใช่ เรื่องราวแบบเร็วๆยำ เห็นอะไรอีกพ่อ ๆใครเนี่ยอุ้ย เฮ้ยคิ้วนี้ น่าชโลทอนแบบนี้ โอ้ถ้าบอกเข้มมีฮาเลย บอกมันไม่ใช่ คุณให้เกียรติจะงอยผม2 เอ อั อน ให้ ด้วย ผม2 อันของเขาด้วยเขาจะเป็นหน้าเข้มได้ไง ก็พิกเลยนะ ถ้าเป็นเข้มนะก็ได้ไม่ว่าเราเลยเราเป็น อดีตเป็นเจ้าเมืองพญานาคเลย อดีต ตอนแล้วกำลังตลกซะแล้ว คุณยังนึกไม่ออกอีกเหรอพญา เดี๋ยวฉันจะด่าพี่วินิดนึง วิ ไม่เขาบอกว่า ด่าเลย เขาบอกว่า ด่าก่อนเขายังอยู่ ประวัติศาสตร์ของเรามันจะต้องมีแบบเรื่องเล่าโน่นนี่นั่นใครเขาจะไปวาดภาพเป็นอย่างนี้ได้ เจ้าเมืองพญานาคมาเป็นภาพเลยจ้ะ ใครจะวาดภาพได้งงมากพี่วิ คือพอวันดี พี่ขอยืมหนังสือเล่มนี้ได้ไหม จริง จริง เออ จริง พี่ขอโทษนะผมว่าภาพจากความฝันหรือเปล่า ใครเป็นคนวาดก่อน นั่นสิ พี่วิบอกว่าเขาไม่มีหรอกภาพวาดแบบนี้มีมาเป็นภาพโอ้โห ตาเลย ตาเลย โอ้โห ชัดเจนชัดเจน พี่หมอจะมาหากันไม่เห็นโทรมาบอกกันก่อนเลยนะครับ มันเปลี่ยนเราเปลี่ยนอ่ะเบฟ พี่ก็เลยว่าจะชวนกันออกไปหาอะไรกิน คุณยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ไปกินข้าว ไม่รู้แล้วรู้ก็นี่ไปแล้ว ก็ได้ครับ งั้นพี่หมอเข้ามารอในห้องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวทานขอไปเปลี่ยนชุดก่อน ไม่ใช่ว่าเขาแฝงตัวมาตลอดเลยเหรอ อาจจะอยู่มาไม่เคยตายเลยก็ได้เขาก็ แต่เขาอาบน้ำนะ เขาจะอยู่มา1,000 ปีอ่ะ ทำไมเราเข้าตัวเองแล้วอ่ะตลอดเลย เขาไม่อยากจะดึงออกมาจากเรื่อง อุ้ยมาดิ เฮ้ยได้เรื่องแล้ว มันต้องไฟมันจะ ได้เรื่องแล้วต้องเอาเรื่องเลย ไฟมันจะต้องแดงเลย ยังไง ไปไหนกัน เฮ้ย ไปด้วยดิ ทานจะไปทานข้าวกับผม อีกแล้วอ่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ผมว่าทานคงไม่ว่างแบบคุณแล้วล่ะครับ มันต้องไปกับผม ใจเย็น นั่ง ใจ แต่ เย็ ละ น ปวดก้น เขาอยากนั่ง เฮ้ยเดี๋ยว นั่งอะไรเย็น กูไม่ได้รับปากว่ากูจะไปกับมึง เฮ้ย กูมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับมึง ๆนี่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปบังคับทาน พูด นะ ตร ครับ งนี้ไม่ได้ นี่มันนอกเหนือเวลางานของคุณแล้ว งานของผมคือการดูแลมัน วิ แต่กูไม่ไปกับมึง มึงจะดื้อได้ไหม ไปทานมึงจำที่กูเตือนมึงได้ไหมพวกมึงกำลังตกอยู่ในอันตราย กูอยากให้มึงอยู่ข้างกูกูจะปกป้องมึงได้ แต่นี่กูไปกับพี่หมอ มันไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยเว้ย โอ้ตัวดีเลย ทาน เฮ้ย อุ้ย ล็อกประตูไปเลยเหร ผ อ มว่าถ้าคุณเป็นห่วงทานจริงๆอ่ะอยู่ให้ห่างทานไว้เถอะครับ ชอบเอฟเฟกต์อ่ะ เพราะยิ่งคุณชอบไล่ทานมากเท่าไหร่ทานก็จะยิ่งตกอยู่ในอันตราย โอ้โหตัวประกันเลยเขาเนี่ย คนที่ทำให้ทานตกในอันตราย อืม ไม่ใช่ผมแล้วครับ แต่ผมว่าใช่นะครับ ตั้งแต่คุณเข้ามาทานต้องเสี่ยงชีวิตช่วยคุณไม่รู้จะตั้งกี่ครั้ง บางทีถ้าทานตายขึ้นมาจริง แล้วมันยั่วโมโห ๆ ต้นเหตุมันอาจจะเป็นคุณก็ได้ เรารู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ตัวเขาออกเขียวๆนะ เอาดี ทำแบบ จัดไฟยังไงก่อน พี่ที่ฐาน นี่ตั้งใจครับตั้งใจ แต่ฉากอัน ก เนี้ย ล้าทำเลย ตั้งใจ คนอย่างกูไม่แคร์ไม่สนเที่ยอะไรอยู่แล้วพยา ล็อกเลยพังเลย มึงฟังกูให้ดีให้พยา เฮ้ย อ๋อ กูจะทำทุกวิถีทาง น่ากลัว ให้มึงกับทันไม่ได้อยู่ด้วยกัน กูจะพรากทานไปจาก ตัวมาก เธอได้ดีมาก ต่อให้ทานต้องตายก็ตาม กูเฮียแล้ววะ โอ้ พี่หมอเป็นไร เอาเปิดได้เลย เห็นไหมมันทำให้ทางให้ตัดให้ออกมา เบรกกูทานปล่อยกู ดราม่าว่า อุตส่าห์เป็นห่วงมาต่ เห็ อย น เรา ไหมว่า มาต่อยเรา พอทำไปก็มีสายตาแบบรู้สึกผิด ก็เหมือนกันตอนนั้นแหละ มึงเป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เออเอาเอา อยากจะอัด ไปเถอะครับพี่หมอ อัดเสียงไว้เมื่อกี้อัดเสียงไว้แล้ว เออ ไม่นะ เพราะว่าเขาฉลาดขนาดนั้น ดู ไม่ใช่กันนะสงสาร แทงลง แมทเตอร์อย่าทำร้าย เดี๋ยว โอ้ย ใครมันจะลงมอไซค์มาเปิดอัดไว้รู้ว่ามันจะพูดขนาดนี้ เออ แต่มันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ เป็นไปได้ พี่จำไม่ เนี่ยเดี๋ยวทำอะไรพี่บิลลี่ขนาดนี้สิ เออไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง อืม ก็ร้อนดั่งไฟเหมือนเป็นการกรดจริง ทานขอโทษนะครับพี่หมอ ที่พยายามมันทำร้ายพี่ ช่างมันเถอะทานพยาก็คงเป็นห่วงทานอะทานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน แต่มันทำให้ทานไม่อยากอยู่ใกล้มันอีก เฮ้ย ๆ เฮ้ย ยิ้มเลยนี่ยิ้ม เอาละเริ่มได้ใจแล้ว ไอ้หมอ สโลโมชั่นเขาชื่อสโลโมชั่นครับ ไอ้หมอตะลงโมชั่น โอเคเอ้าพวกมึงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอวะ ต่อไป หมดตั้มคุ้นๆไหม กลับมาอีกแล้ว คุ้นๆไหมหมดตั้ม ไม่จบสักทีคดี หมวดตั้มก็เป็นหัวหน้าพวกคุณไม่ใช่เหรอ เอ้ยหมวดตั้ม หมวดตั้มตั้งแต่ตอนฝึกเลย มันยังไม่เคลียร์ ที่ลอยน้ำมาไง ใช่ครับ มันยังไม่เคลียร์ เจนี่คือฟังเพลงครับ เป็นดีเทลของ ไม่ฟังงานเงินไม่ฟังงาน เพลงที่เอาให้ฟังเรียกสมาธินะเป็นแบบนี้ ที่ฟังมา ไม่ฟังนะใคร อ๋อเหรอ เออ ใช่ พยายามคนฟังบ้างไหม พอดีผมฟังโมซาร์ทบีโธเฟน ก็นี่ไง ใช่แต่ว่ามันเป็นอีกเพลงนึงไม่ใช่เพลงนี้ อ๋อ พยานะ พี่บิลลี่ไม่รู้ เป็นnumber อะไรโมซา number 5 channel ไปดีกว่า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  ไปเลยวะ channel โดนแล้ว ยักคิ้วใส่ด้วยหนึ่ง สารวัตรถามว่าคุณฟังที่สารวัตรพูดอยู่ใช่ไหม เยนเมริด ไม่ได้ฟัง เออ แต่อ่านปากตามอยู่ ว่าสารวัตรต้องการอาสาสมัครในภารกิจพิเศษที่นอกเหนือจากคำสั่งทางราชการ ให้ไปอารักขาบุคคลสำคัญ ที่งานศิลปะที่หอศิลป์ใครที่อาสาจะไป ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ ขอให้ยกมือเพื่อแสดงความสมัครใจ ไม่ได้ฟังแต่อ่าน ยอดอย่างกับเครื่องดับฟังไงถ้างั้นผมจะถือว่าทุกคนรับทราบและเข้าใจตรงกัน ใช่ละ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ส่งรายชื่อให้ผมแล้วกัน แขกรับเชิญคนใหม่คีฟ กูอยากไปงานนี้นะ กูว่ามันไม่น่าจะใช่แค่งานดูแลความปลอดภัยแบบธรรมดา กูว่าแบบมึงว่ะแม่งโคตรแปลกเลยรู้ป่ะ ปกติหน่วยเราอะไม่เคยได้รับงานอะไรแบบนี้เลยนะเว้ย ว่าต้องมีอะไรสักอย่าง แถมยังไม่สามารถแสดงตัวตน ว่ามาจากขอบข่ายงานของ IDF ได้อีกด้วย กูว่างานนี้แม่งน่าสนุกนะว่ะ เป็นสายลับจริง ได้แต่งตัวหล่อๆไปทำงานที่สวยๆเสร็จงานพวกกูใส่สูตรพาแฟนไปกินข้าวที่ร้านลาบในปั๊มใช่เลยสั่งลาบเลือดใส่ก้อยเดียวผมเลยไอ้สัตว์ใส่พ่อมึงกินมั้งไอ้เหี้ยเข้มทำกูเคิร์มมึง โอ้โห ช่วงนี้หวานเวอร์นะครับพี่ยาย อยู่แล้วครับ พี่ไปปะเนี่ยสรุป ไปดิ
มึงไอสิงไปไหม ไปดิคือไปทางออฟฟิศ ถ้าเบบีไปเนี่ยกูก็ไป แล้วเธอล่ะเมลิสได้ไหม ไม่อะสารวัตรน่าจะอยากให้ฉันเร่งตามหาตัวอย่างข้อมูลของคดีหมวดตั้ม โอเค ทุกคนตั้ม คดีหมวดตั้มเหร เผื่อ อ ขึ้นมาเลยทันที ไหนว่าทางการปิดคดีนี้ไปแล้วไงครับ เพราะพวกนี้อยู่ในเหตุการณ์ ทางการสั่งปิดคดีอะใช่ แต่ทางหน่วยเราอะสารวัตรยังอยากให้ตามหาตามสืบต่อเพราะคิดว่าศพหมวดตั้มน่าจะเชื่อมโยงไปสู่เครือข่ายค้ายาเสพติดใหญ่ ที่มีพวกนักการเมืองหนุนหลังเพราะหมวดตั้มเนี่ยถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่ เอ้าพวกมึงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอวะ อ๋อพวกมึงมาที่หลัง คือนอกจากหมวดตั้มอ่ะจะเป็นครูฝึกสอนที่หน่วยเราแล้วอ่ะเขายังมีหน้าที่สำคัญกับหน่วย IDF ด้วยเขาคือหนึ่งในสายลับชั้นดีของเรา และยังเป็นผู้ช่วยเป็นมือขวาของสารวัตรอีกด้วย ที่ได้รับมอบหมายภารกิจให้ตามสืบเส้นทางการค้ายาเส ห พ น่วย ติ พิ ด เศษก็มีสายลับ ที่สายว่า สายลับเป็นสายลับ มีรัฐมนตรีมนตรีเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง รัฐมนตรีมนตรี เอาจริงๆนายทรงยุทธก็เป็นหนึ่งในริ้วล้อนะถือว่าเป็นแขนขาของท่านรัฐมนตรีเลย แล้วทำไมเราไม่ไปรีดถามความจริงจากทรงยศ อยู่ในคุกแล้ เพื่ ว อหาข้อมูลรวบรวมในการทลายเครือข่ายของรัฐมนตรีมนตรี IDF มีหน้าที่แค่ตามสืบคดี ส่วนเรื่องการบังคับคดีหรือการกำหนดบทลงโทษ สุดท้ายก็ต้องกลับไปสู่มือทางการ ซึ่งเราไม่สามารถ เราไม่สามารถล้ำเส้นระบบของทางการได้อย่างนั้นใช่ไหม เหมือนกับคดีก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ใช่ รวมถึงคดีพ่อกับแม่ของนายด้วย ในการบังคับให้เราเดินหน้า แต่ก็เป็นการเดินหน้าแบบมีเชือกผูกคอเราอยู่ อนุญาตให้เราเดินไปในทางที่เขาอนุญาตเท่านั้น อิสระปลอมๆอะนะ งั้นงานนี้ฉันขอบายแล้วกันนะ เพราะว่ามีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าต้องทำ เขาชัดจริงๆคุณเมลิส ไปฟังโมซัตต่อ ใช่ เพราะว่าครั้งที่แล้วออกพื้นที่โดนไป ไม่ไปแล้ว เจ็บไปแล้วเจ็บไปนิดนึง งั้นมึงก็ชวนไอ้พยาไปด้วยดิ ว่า มันน่าจะอยากแจมงานนี้ด้วย อยากรู้มึงก็ไปถามเองไปกูขี้เกียจ เขางอนกันอยู่เขามีเรื่องกันอยู่รัก เอาเวลาไหนไปทะเลาะกันวะหรือว่าที่คอนโดทานเหรอมึงอยากรู้อ่ะเรื่องชาวบ้านขอให้บอกอีกมึงก็ไปถามเองกูขี้เกียจ เรื่องชาวบ้านขอให้บอก โอ้โหพี่น้องพูดเหมือนกันเป๊ะถามเบบีก็ได้ไหมเบบีไอ้ถ่ายมันนะมึงพอเลยกูรำคาญดิมึงไปไงไป วันออฟฟิศทำอะไรบ้างรับจบเข้มรับจบออฟฟิศเนี่ย ชงพี่นัทที่ไหน นัทพาคินพี่นัทสักดาทอง อุ้ยชุดแบบว่าโสดนี่เป็นแบบบน นั่น เอ ตัว า เสียอะไรมันทำนะไม่เคยทำให้ผิดหวังคืนนี้กูไม่อยากจับปืนยิงแล้วอยากจับมือเธอมากกว่า แฟน ถ้ามึงไม่อยากนอนสาราวัดฟังพระสวดก็ตั้งใจทำงานซะ ดุมาก โอ้นี่ถ่ายลองเทก็เนี่ย เดี๋ยวกูไปเช็คฝั่งนู้นก่อน สุดๆอย่าง ถ้ามึงโกรธมันพรุ่งนี้ไม่มาทำงานมึงก็เคลียร์ไปเลยดีกว่า มาแล้ว ไม่มีอะไรจะเคลียร์แต่หน้ามึงมีแต่เรื่อง ที่มันทำแบบเนี้ยก็เพราะมันห่วงมึงแหละ เฮ้ย พี่ใหญ่ทานมึงทันนี้ด้วยเหรอ อ๋อเขามาอีกยาได้ไงเขาไปนะไม่ชวนก็มา ลงงานเลยพี่ เฮ้ย นี่คุณย่าแล้วก็น้องสาวผม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กูกับไปทานแล้วก็ทีมไปช่วยงานสารวัตรรักษาความปลอดภัยที่นี่ ต้องสั่งการแน่เลยอ่ะ ทานใช่ไหมจ๊ะลูก ย่าทำก่อน ไม่ได้เจอกันตั้งนานจำย่าได้ไหมลูก จำได้ครับคุณย่า ถ้าเป็นคนนี้ย่าโอ ได้ เค ยินแต่พยาเขาบอกว่าไปเจอเพื่อนที่เคยช่วยเขาตอนเด็กๆ แล้วก็ยังได้มาทำงานที่หน่วยสืบสวนด้วยกันอีก โลกกลมจริงๆ เนาะ อาจจะไม่ได้เรียกว่าโลกกลมก็ได้นะครับคุณย่าหรืออาจจะเรียกว่าพรหมลิขิตก็ได้นะ ดีพี่ใหญ่ เปิดเลย โอ้ย เราหยิบจนหลังหักร้องละ งงย่างง จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้อะลูก เอ้า รู้ คุณย่า นี่พี่ใหญ่ไงครับ ครับ
เด็กวัดของหลวงพ่ออีกคนที่ช่วยผมไว้ตอนนั้นนะครับย่า เขาบอกว่าเด็กเราเอาเงินไปอะ เรามาอยู่กรุงเทพกันครบแบบนี้เราต้องเจอกันบ่อยๆนะลูกว่างๆน่ะไปกินข้าวบ้านย่าชวนไปที่บ้าน ได้ ย่าจะได้ถือโอกาสเลี้ยงขอบคุณที่หนูเนี่ยช่วยพยา ขอบคุณ ไว้ ย่าที่ช่วย นะจ๊ะ พูด คุณย่าแน่ใจนะจะให้ไป ขอบ อ่ะ คุณ ขอบคุณย่าที่ช่วยประสานดีกว่า แต่เดี๋ยววันนี้พวกผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ได้ลูกได้ เราไม่ไปหาเขาแล้วเราก็เชิญเขามาบ้านเลย ได้จ้ะ ย่าเชิญละ ใช้มุกย่า เดี๋ยว มี ย่า ที่แบบ นี่ก่อนนะครับ ดีชิปเปอร์สุ เก็ ด บข้อมูลสุด ส่วนแล้วสนใจย่านะย่าไปเรียนง่ายก่อนนะ เฮ้ยไอ้ทานบอกคุยด้วยหน่อยดิ งั้นมึงคุยกันไปก่อนนะ ช่วยนะเว้ยช่วย อย่ามาสุดอย่ามาแล้ว คือ ซัดโค้ดไลน์ไปหนึ่งที กูขอโทษนะเว้ย ปากแข็งปากแข็ง คนที่มึงควรจะขอโทษอะคือพี่หมอ ไม่ใช่กู ไม่ต้อง แต่กูแคร์มึงนะเว้ย จะพูดถึงพี่หมอทำไมวะ พี่พยา จังหวะให้มันเป็นเรื่องของจังหวะ อ๋อ แล้ว เป็นเมื่อไหร่คะเนี่ย โอเค คุณป้ากำลังตามหาอยู่เลยค่ะ เด้ คุณย่ากับ เด้ น้องนีไปไหนแล้วคะ ชีวิตคุณไม่ง่ายหรอก เอานี่เพื่อนที่ทำงานของพี่พยาใช่ไหมคะ ทุรัก ส ทุ วัส เล ดีนะคะ สวัสดีครับ บอก กูไปนะ บอกเขาไปที่เป็นน้อง น้องว่าผิดจังหวะ คุณย่ากับนี่เขาอยู่นู่น พี่ขอไปคุยกับเพื่อนก่อนนะดาว ไปตาม เอาทาน ใครอีกชาโดทอน พี่หมอมางานนี้ด้วยเหรอครับ ชโลโมชั่น พี่ได้บัตรเชิญนะ ไม่ได้เจอกันดีแน่นอ พ น อดีมันเป็น บ งาน อกลย exhibition ก็ ที่สะท้อน มี สภาวะจิตใจมนุษย์ผ่านงานศิลปะ แล้วบังเอิญมาเห็น งั้นเดี๋ยว ตล เรา อ ไป ด ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวทานพาไป จบปีใหม่แบบนี้ฉันโกรธนะอ๋อเพราะว่าค้างเลย ค้างคาเพ่งยังไปอีกหน่อย รู้สิ ไอ้พยามันคุยกับใคร พี่นักสารเขาเป็นอาคาคี นั่นมันผู้หญิงที่มาหาไอ้พยาที่หน่วยนี่หว่า คุณหมอชโลธรครับ ครับ แขกผู้ใหญ่ด้านนู้นเขาอยากเจอคุณหมอนะครับ ได้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวก่อนนะทาน เดี๋ยวเลิกงานแล้วพี่โทรหา ได้ครับ เชิญครับ อะไรอย่างนี้ร้าย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เองได้ร้ายมาก ไอ้พยามันยังไม่มีแฟนนี่ มันก็ไม่เกี่ยวกับกูอยู่ดีป่ะ พระดีสุดแล้วก็ร้ายสุดเลย เหรอ ไม่เกี่ยวเชี่ยอะไรครับ ดูหน้ามึงด้วยทาน หน้ามึงกับสายตามึงเนี่ยเก็บทรงไม่อยู่แล้วไอ้ซาดถามมึงจริงๆเหรอมึงจะฝืนความรู้สึกตัวเองไปทำเหี้ยอะไรวะชอบก็คือชอบดิไอ้ทานกูอยากเห็นมึงกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเว้ยคืออยากเห็นมึงกลับมามีรอยยิ้มแบบเมื่อก่อนน่ะ เขาไม่ตายหรอกเชื่อ ถ้ามึงกลัวว่าการที่มึงจะรักไอ้พยา เขาไม่ตายหรอก แล้วจะทำให้มันต้องอยู่ในอันตรายอะกูเว้ยกูจะช่วยปกป้องมันอีกคน ใหญ่แบบใหญ่จะใหญ่จริงพี่โก้จริง ไม่ต้องหรอกพี่ใหญ่ ไม่ได้เว้ย เพราะกูอยากเห็นน้องกูมีความสุขเข้าใจเปล่า พี่ใหญ่เจอพลังวันด้านะ วึบ ชาโลทอนครับ วึบ ไล่ครับ สงสัยก็ไปถามเขา บอกคนนี้ดิข้างบอกดิ คนที่รู้แล้วเป็นแบบพี่น้อง พี่ใหญ่เดี๋ยวมึงกำชับเจ้าหน้าที่คนอื่นให้ดูชิ้นงาน อย่างดีเนี่ย เอ้า ขอโทษครับ แล้วก็ก่อนเราคดีต่อไป ไม่เป็นไรครับ เปิดตัวพี่นัทครับ มาแล้วอุ้มแป้งแล้ว รอดูทีต่อไป พี่ถึงไปวันไหนนะปีหน้าหรอปีหน้าเลยพระ มา ดีใจจริงๆที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับสารวัตร สวัสดีครับคุณมนตรี เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า หน้าตาคุ้น ผมขอย้ำคุณอีกครั้งนะ
ว่าหน้าที่ของเราในวันนี้คือการรักษาความปลอดภัยของแขกคนสำคัญที่มาร่วมงาน แค่นั้น ความรักมันไม่มีหรอกมันมีแต่คำหลอกลวงคุณต้องชดใช้สิ่งที่คุณทำลงไป ซับซ้อนน่ะ ซับซ้อนมากบอกเลย อันเก่าก็ยังไม่เคลียร์สักอย่าง อันใหม่ก็มา อันใหม่ก็มาอีกไอ้เต้าโอ้มีทั้งหมดตามเลยมีทั้งอันใหม่ ชโลธร มีทั้งแบบคุณอาร์ตพักคินมีรัฐมนตรีวุ่นวายมาก มันหลายปมมันเหมือน โดน กระจ ทิ้ง ก ค ที่ อ มัน ไป แตก ดู ขึ้น รัฐ ไป มน เรื่ ต อย รี ๆนะ ตายไหม ใช่ นี่คืออะไรมัลติเวิร์สออฟ สโตรแบบว่าบอกเลยแต่ละอย่างนี้ หลา คื ย อ เรื่องมาก มันยังไม่เคลียร์สักอย่างเลย ไม่เคลียร์สักอย่างแล้วก็ไอ้เรื่องตัวเองก็วุ่นวายอีก ใช่ แบบ วันนี้ รถไฟชน อันในมุมของพญาก่อนตอนนี้พญาก็คือ เรื่องในอดีตที่ฝันไปก็ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่มีโอกาสได้หาคำตอบ และไหนยังมีเรื่องผิดใจกับทานอีกแล้วก็ ให้มือช่วยนับแล้วแหละต้องให้มือช่วย ใช่ ใหม่ก็มาอีกผีพี่ก็ต้องนับใช่ไหมสไตล์ ATS ใช่ไหม ใช่เยอะ ไม่ใช่มือเราไม่ใช่มือเขานับแล้วนับกี่เรื่องมีกี่เรื่องแล้วตอนนี้นับ ประมาณ ประมาณ10แล้ว 10เลยเขาเก็บกดเขาตามเช็คตลอดว่าใครคนไหนใครเข้ามาอะไรยังไงคนไหนเขารู้หมด แล้วฝั่งทานนะฝั่งทาน ฝั่งทานก็ในเรื่องราวที่มันผ่านใครนะ ทรงยศแล้วมันเห็นภาพอุบัติเหตุที่ย้อนกลับมาบวกกับรอยสักแมงมุมตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรที่จะต้องมาสะกิดให้ทำได้แล้วอ่ะในส่วนที่ตัวเองตั้งใจที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วบวกกับรัฐมนตรีตัวละครนี้เข้ามาแล้วทรงยศเป็นริ้วล้อของเขาตรงนี้น่าสนใจมากว่าความเกี่ยวเนื่องของปมเนี้ยมันคืออะไรให้พี่เดานะที่โดนรถชนตอนนั้นน่ะในนั้นน่ะก็คือพ่อแม่เขาโดนสั่งใช่หรือเปล่า ซึ่งพ่อแม่ทานก็เป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ใช่มันก็ต้องไปสะกิดอะไรสักอย่าง มันเลยสะกิดมันเลยเหมือนเชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยเขายังหาเรื่องคดีพ่อแม่เขาด้วยไง รวมถึงลางสังหรณ์สุดท้ายก่อนจะปิดเอพิโซดก็คือที่เห็นพาคิน เห็นคุณอาร์ตพาคินใช้ปากกาด้ามนั้นเนี่ย ได้กับซัวคอ อะไรหรือเปล่าใช่ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าซัวคอใคร ไม่ใช่บิลลี่ใช่ไหมคนนั้นไม่ใช่บิลลี่ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นมนตรี เป็นคนมนตรีก็คือมาเกี่ยวกับซัว สองคนไม่ใช่หรอมันมีในห้องนึงแล้วก็มีชีฟ้าคนนึง ใช่น่ะไม่รู้ย้อนกลับไปดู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  โอ้โหดีเทลมาก ย้อนกลับไปดู ในห้องเป็นอีก ย้ คนนึงในห้องเป็นอีกคนนึง ย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปดู ย้อนได้ครับย้อนแล้วเราก็ เนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยคนหนึ่ง โอ้โหเร็วมาก ไม่รู้3 คนใครไม่รู้ 3 2ไม่ใช่หรอ ไงล่ะ มีคนนี้แล้วก็มนตรี ใช่ นี่คนหนึ่ง หลังสังหรณ์เก่ายังไม่เคลียร์อันนี้ก็มาอีกแล้ว ใช่ ไม่รู้ใคร แล้วที่สำคัญเหมือนที่เบฟจะพูดเมื่อกี้นี้ สังเกตไหมครับ พลังของชโลธรมันสีเดียวกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ หรือว่าเขาดีเทลเดียวกันเลย หรือว่าเขา น่าจะเคลียร์ได้ รู้อยู่แล้วโอเคอยู่แล้วแหละว่าชโลธรมาเข้าสิง ทั้งดวงตาทั้งอะไรแล้วสร้อยหลุดอ่ะเดียวกันเวอร์พอคนร้อยสร้อยหลุดก็จะมาฆ่าได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสร้อยก็มีผลอะไรเงี้ยเขามีทิ้งไว้หลายปมที่มีปมหนึ่งคือคนต่างชาติเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแบบว่าพญานาคนาคาเราใช่ไหมแล้วเรื่องเราไม่ค่อยอธิบายก่อนคนไทยเก็ตเลยแต่คนต่างชาติไม่เก็ตอยากให้เล่านิดนึงว่ามันเป็นยังไง เล่าไอ้ที่ คือความจริงเนี่ยพญานาคกับพญาครุฑเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันในหลายๆแขนงมันก็จะอธิบายไม่เหมือนกันนะของเว็บเอาอันนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายดีเป็นพี่น้องกันพญาครุฑเนี่ยจะเหมือนมีพลังมากกว่าตัวพญานาคซึ่งสามารถกินพญานาคเป็นอาหารได้อะไรอย่างนี้ส่วนไอ้เรื่อง15ขั้นเดือน11เนี่ยครับก็คือมันเป็นเหมือนวันที่พระพุทธเจ้าอ่ะไปหาพุทธมารดาบนสวรรค์แล้วเสด็จลงมาพญานาคก็เลยแบบว่าพ่นบั้งไฟถวายเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพอผู้คนเห็นเนี่ยอันนี้เป็นตำนานผู้คนเห็นเขาก็จะเฉลิมฉลองกันลุ่มแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอย่างเงี้ยครับก็เป็นประเพณีเป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดประเพณีก็เลยมีความเกี่ยวเนื่องของการรู้พญาครุฑกับพญานาค เรื่องนี้ว่าเขามาเชื่อมโยงกันได้ยังไงใช่แต่ตอนที่เขาตัดไปเราจริงๆต้องพูดถึงฉากที่เหมือนกับว่าตอนที่เขาตัดย้อนอดีตไปอ่ะแต่ฉากนั้นผมชอบนะมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะมันดูแป๊บเดียวแต่มันดูเล่าเกือบครบทุกอย่างเลยแล้วมันมีอะไรที่มันวูบเป็นตามมุดเป็นน้ำตกก็ไม่รู้นี่คือชโลธรหรือเปล่าอะไรยังไม่ครบยังมีใช่ไหมยังมีใช่ไหมนี่โอ้โหแล้วก็แบบว่าเขารักษาคนรักษาด้วยพลังเขาปกป้องเขาเป็นฮีลเลอร์แต่ที่เจ็ดที่งงคือในเมื่ออดีตเขาเป็นรูปตัวเขาแล้วทำไมถึงเป็นมีรูป
วันวรรณศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงด้วย วันสาระ วันวรรณศาสตร์เป็นผู้หญิงด้วย สี่เราอยู่กันมา4 ภพ 4 ชาติครับ แต่วันนั้นอาจจะเป็นหนึ่งชาติ ใช่ ชาติที่เขาเป็นกาย ในพาร์ทหนึ่ง กายผู้ชายหรือเปล่า ใช่ ประมาณนั้น เป็นชาติแรกเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นวรรณศาสตร์แล้วผู้หญิงไม่แน่ใจอะไรเงี้ย หรือจะเป็นภาพในมุมของตัว ภาพ พ ของ ญา พญาเอ เอง ง ที่ ที่ เห็นว่าเป็น มอง ก็เป็นได้อันนี้สามารถแบบว่าไปได้หลากหลาย เป็นตัวของตัวทานแล้วเลย ใช่ เพราะว่าจากที่เขาบอกว่าใช้ใจมอง ใช่ แต่อีพีนี้ทุกคนได้เห็นชุดลิเกแล้วนะครับ มันไม่ใช่ชุดลิเก ผมให้ชื่อชุดของผมว่าเซนเซย่า เซนเซียตรงไหน ว่ามันเป็นปีกฝั่งหนึ่ง ใช่ มันมีความเป็นริ้วฝั่งหนึ่งไง จะบอกว่าตอนที่ผมแสงแล้วผมรู้สึกพาวมาก ผมรู้สึกแบบโอ้โห มีพลัง เท่ ชุดของคุณเหมือนหนังจากวงตอนเช้าอ่ะ ใช่ ใช่ชุดคุณอ่ะ แต่พอมายืนรวมกันแล้วเป็นเหมือนปฐมกับระเบียบ มายืน เดี๋ยวพี่ ทำการ อิน แส เตอร์ ดง แฟนเขาไม่เข้าใจ ผมจะเป็นคืออะไร ปฐมบันเทิงศิลป์กับ นักร้อง ระเบียบวาทศิลป์ ก็คือแบบว่าวง ใช่ วงดนตรี แล้วดูบ่อยด้วยไงเดี๋ยวมันขึ้นติ๊กต็อกเยอะดูบ่อย อินมาก แล้วปีใหม่นะช่วงเปิดเทศกาลเนี่ยดู มา โอ้โห พอลงสายชาติลุ้นกันว่าEP 6มันจะเลิกฝันหรือยัง ยัง เฮ้ย ไม่ พี มี นี้ ยัง เขา อันนั้น ดู ยั เขา ง ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่ว่า มีฝั่งนี้ คือแต่ EP นี้ไม่ขายแบบว่าเลิฟซีนเราเข้าไปขายที่เข้มกับ โอ้ยก็ถือว่าขายแล้วกัน ให้เขาหน่อย ให้เขาหน่อยเขาย คื ก อ ซีนให้ห คื น่ อ อย คนเขายังสงสัยว่าตั้งแต่เนี้ยมันมีปมอะไรเกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยได้เล่าแล้ว ใช่ ว่าเขารู้จักกันได้ รู้จั ยั ก ง กัน ไง ดีจะมาเล่าใน EP นี้ ใช่ เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ เมื่อไหร ตอนนี้คือเหมือนผมมองข้ามเป็นซีแล้วผมรู้สึกว่าคดีอ่ะมัน อั น่าน นี้ สน มัน ใจ น่าสนใจ เป็นพิเศษเขาเล่าเรื่อ สิ่ ง ง คดี ที่ชอบเลยไหมฮะชอบคือว่าเวลามันแบบ พอเป็นพาร์ตตลกก็ตลกแล้วพอจะดึงเข้าทริลเลอร์หรือเป็นซัสเพนส์ก็ดึงได้อีก มันเป็นบอกว่าเวลาที่เขาพาเราเข้าไปในฉากนึงเขาพาเราไปอยู่ตรงนั้นแบบ ใช่ อยู่ยาวๆเลยแบบโอบเราอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย ทีเนี้ยตอนนี้มีอะไรบ้างนะ มีอาร์ตภาคินนายกรัฐมนตรี มนตรี แล้วก็มีคดีพ่อแม่ของ คดี เขา พ่อแม่ หมวดตั้ม ตามปมของพญาในอดีตชาติ นี่พ่อแม่เคลียร์แล้วแหละอยู่ที่ว่าจะเจอกันคุยกันเมื่อไหร่แต่แค่จะรู้ว่าตกลงเป็นอะไรกัน โอ้นั่นแค่นิดเดียวครับ อย่าเพิ่งตัด จริง สินใจ เหรอมันต้องมี ผม ต้องมีสตอรี่กว่านี้ใช่ไหม เลย มันเป็นเรื่องราวที่เข้ามาในหัวแบบเร็วๆแบบยำๆอ่ะ ยำมา เข้าใจแต่มันต้องมีพาร์ทที่เหมือนเล่าแบบทั้งหมด ใช่ต้องมีแน่นอน แต่ว่ามาตอนไหนก็รอติด รอ ตาม พระสวดจริงๆพระโทรมาจะบอกหลายครั้งแล้วแต่คือแบบมันไม่มีโอกาสบอกสักทีเดี๋ยวก็ติดนู่นติดนี่ดี หลวงพ่อ หลวงพ่อจะรู้แต่หลวงพ่อจะบอกปุ๊บลมมันพัดฟ้ามันแลบอะไรเงี้ยไอ้ชลทรไม่ต้องไปบอก โตตีดังปังแป้งแป้ง ตอนนี้ก็ได้เห็นความน่ากลัวของชโลธรมากขึ้น จากอีพีก่อน ชมนะ เขาเล่นดี ดีมาก ใช่ เขาบิวตัวละครเนี่ยให้เราแบบสงสัยแล้วตอนนี้เขาบิวให้ร้ายแล้วร้ายจริง เลยแล้ว ๆร้ายเลย ข้างหูอย่างเงี้ย ใช่แล้วฉากนั้นก็เป็นฉากนึงที่แบบเพราะว่าเขาต้องการให้เห็นภาพให้คนเนี่ยมองคนเนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งเขาไม่ต้องการทำที่เขาต้องการนี่ให้คนนี้เห็นคนนี้เปลี่ยนไปเลย แต่จริงพยายจะแค่รู้ว่าร้าย แต่พยายจะไม่รู้ว่าแต่มันบางคำที่เขาพูดออกมาแล้วแหละแต่คือพยายจะไม่เข้าใจว่าคืออะไร ไม่เข้าใจจริงครับ เพราะว่าจริงพยายไม่เข้าใจอะไรหรอก ใช่ จริง คุยกับเขาทีไรแล้วแบบงงไปหมด แต่ว่าจะสังเกตว่า จริงๆเขาใบ้มาหลายรอบแล้วนะ แต่เขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ไงครับคือฝั่งที่คนไม่ได้คิดอ่ะมันก็ไม่ได้คิดจริง ๆ เราคิดในหัวแค่ว่าหวงอย่ามายุ่งของเราเรารักของเราเงี้ยเป็นแค่พี่ก็อยู่ส่วนพี่ไป แต่ว่าถ้ามีความนิดนึงผมว่าพญาก็อาจจะคิดขึ้นได้ ถ้าเป็นวิหรือเป็นนีรู้ละ พี่อยู่ฝั่งผมก็พยายามจะใส่เขาไม่รู้แต่สังเกตว่าแสงอะไรต่างๆเนี่ยตอนที่เราเห็นร่างโหมดของชโลธรครั้งแรกเนี่ยแสงต่างๆเพลงใช่ครับใช่ครับใช่ ละเอียดมีอีสเตอร์เอ็กเยอะมากครับ EP นี้ที่เชื่อมจาก EP ก่อนๆและในอนาคตก็เรื่องหมดตั้มรวมถึงพวกภาพตอนในอดีตชาตินี้ทุกคนไปกดพอสดูดีผมไม่บอกครับมีเรื่องอะไรบ้างใช่รวมถึงคดีต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาจากคดีก่อนๆด้วยคือคดีมันเชื่อมโยงกันหมดไปหาคดีที่ใหญ่ขึ้น ใช่ และคดีเนี่ยก็เริ่มจะเกี่ยวข้องกับ ตัวและดูชโลธรเหมือนจะสะใจที่คุณมนตรีโดนเสียบคอด้วยนะใช่เหมือนชโลธรก็อาจจะเกี่ยวกับไม่รู้มันเป็นลิงก์กันหรือเปล่าแต่มันชโลธรอาจจะเป็นการสับขา อาจจะยิ้มเรื่องอื่นแต่คือเขาก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องมางานนี้
แต่ตอนนี้ชโลธรอ่ะก็รู้แล้วแหละว่าพญาเริ่มจะรับรู้ภาพอะไรเข้ามาในหัว จำได้ เขาพยายามจะมากันทานอ่ะให้ออกจากพญาตลอดแล้วแต่งงตรงนี้นึงว่ารอบที่แล้วอ่ะจิกไหล่เป็นแผล ใช่ครับ รอบนี้จับเขากระแทกไม่เป็นไรเลย อาจจะเพราะว่าไม่ได้ส่งพลังไปที่มือไง อ๋อต้องเป็นกรงเล็บเหมือนพญาครุฑเหรอ ก็คือมันคงเป็นความบังเอิญที่พลังหลุดรอดออกมาครับ ใช่ ใช่ ไม่ได้ ใช่ ใช่ไหมเพราะว่า ใช่ เขาต้องแอบไงเขาต้องแบบเหมือนเขาต้องพยายามแฝงเพื่อจะอยู่กับคนนี้ตลอด ใช่เพราะว่าถ้าบนบกแล้วว่าพญาครุฑมีอำนาจมากกว่าพญานาคใช่แต่ว่าถ้าลงน้ำปุ๊บเรียบร้อย แต่คือเราไม่ได้ใส่สร้อยเราใส่ถ้าเราไม่ใส่สร้อยเราไม่มีพลังถูกไหม เป็นตัวป้องกัน ตัวใช่ป้องกันไม่ให้ชโลธรทำอะไรเราได้ ให้พลังเขามีอำนาจกับเขาแค่นั้นเอง ใช่ ตัวสร้อย ทางนั้นอันนี้เขาต้องอย่างในสงสัยเยอะไงนะแล้วพลังของพญาครุฑมาจากไหน ก็ถามที่เนี่ยพญาครุฑพญานาคนั่งอยู่ตัวโด2คนเนี่ยถาม ตัวโดนี่ไงตัวโดอยู่นี่ถามเลยถามผมมาถามผม พลังจากสร้อยมากกว่า พลังจากสร้อย พลังจากสร้อยมากเพราะว่าชาติเนี้ยเองอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนธรรมดาแล้วเขาไม่น่าจะมีพลังเลย ใช่เขาเป็นมนุษย์ใช่ เห็นไม่ยอมบอกกันเลย อยากโวย อยากจะบอกกันสิ เดี๋ยวมันมีตอนอดีตชาติไง จริงๆมันว่า หลังๆอ่ะ ตัวกันเฉยๆ ใช่ ไม่ได้เป็นพลัง แล้วมันจะมีแบบพี่ผู้หญิงที่เป็นพญานาคสีทองด้วย สีทองใช่ เขาจะเหมือนกับเขามาเตือนเรารอบนึง อ๋อคนนั้นเหรอ วันวิสา ที่แปลงกายมาใช่ไหม วันวิสา ใช่ปะ ใช่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีบทบาทอะไรก็ จะมีเยอะพูดคนอื่นอีกไหม โอ้โหพี่แฮมอย่าเค้นผมนี่ผมนี่เป็นคนแบบว่าหลุดสปอยง่ายแล้วแบบผมเก็บอาการไม่อยู่อะ ถ้ามันจะมีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าแต่ละคดีอะเอาใครมาเล่นอะไรยังไงมันเป็นไปได้หมดเลย แล้วดูเกมแต่คนดูใหญ่มาก ใช่ ถ้าเกิดว่าเฉลยสรุปคือทุกคนเนี่ยคืออดีตชาติที่เคยเกี่ยวโยงกันมาก่อน ก็คือเข้มก็คือเจ้าพญานาคกับเมืองหนึ่ง นั่นแหละก็ที่มึงบอกเมือง แต่ ตี หน้า กัน ที่เรากี่อพิโซดเนี่ยน่าจะขนาดนั้น ก็บอกแล้วว่า100 อันนี้ยังบอกว่า12ไม่ใช่หรอนี่ยังแบบอันนี้มีคดีอีกเยอะเลยนะเนี่ย นี่6แล้ว อันนี้6แล้ว 6ก็ยังรู้สึกว่ายังเข้มข้นยังเข้มข้นได้อีก ก็คือ ได้อีก ใช่ เย ได้ อะ อี ค ก รับ ได้ อี อี ก ก อีกก็คือชั่วโมงครึ่งก็ยังงงอยู่ EP ที่แล้ว5ทำไมนี้4ทำไมนี้น้อยกว่าเขา พี่เขาจะเต็มนิดนึง คิดอยู่เรื่องความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนด้วยกำลังตามง้อเป็นแบบง้อกันไปง้อกันมาสุดท้ายจะไป เพราะว่าเขากังวล อย่างเดียวที่เขากลัว เขากลัวว่าเดี๋ยว เขากลัว คือที่ผ่านมาผมคบแค่และตายเพราะชโลธรจัดการหมด ใช่ปะ แต่คนเนี้ยมันจัดการลำบากนิดนึงเพราะคนนี้มันมีบุญเวรกรรมต่อกัน มันมีสร้อยมันมีอะไร ที่เราผูกกันไว้ ใช่ แต่คนเขาไม่รู้เขาก็คิดว่าแบบไม่ครบกลัวจะมีอะไร ใช่เว็บบอกเลยนะว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยที่ไม่อยากให้มันเป็นความฝันอ่ะ จะมาแล้วเหรอ บอกเลยว่าถ้า ปีหน้าเหรอ ถ้าทานใจอ่อนเมื่อไหร่อ่ะมันมาแน่ โอ้โห บอกแม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อย่างนี้ดีกว่า ผมบอกงี้ มันมีเหตุผลที่หลายคนสงสัยว่าทำไมชโลธรไม่สามารถทานได้เลยต้องสามารถจัดเขามีพลังขนาดนั้นเขาสามารถจัดการพย้ายเลยทำไมเขาถึงทำไม่ได้ มันก็มีเหตุผลอยู่อีกหลายเหตุ อาจ ผ จะ ล มีเงื่อนไขบางอย่างเลย ใช่ แต่ลองคิดดูนะเขาจัดการพญาไม่ได้เลยนะ แต่พอพญาสร้อยหลุดปุ๊บ EP ก่อนเกือบเอาตายได้นะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าก็มี เพราะไม่มีคน มาช่วย อยู่ ซึ่งมันก็ทุลักทุเลอยู่ คนนี้มารับแทนอยู่อะไรอย่างเงี้ย รับจบ ถ้าไม่มีคนเนี้ยก็คือจบเพราะว่า EP ก่อนทำไมเขาเข้าสิงเขาทอดแทนคนนี้ปุ๊บเขาตกใจออกจากร่างเลย ได้นี่จะยื่นพระตัวเองให้ด้วย เพราะว่ารู้ว่ามัน ใช่ เพราะว่าแบบด้วยเซนส์ตัวเองว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบธรรมชาติแล้วอะมันอมนุษย์แล้วอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้วิธีการเอาตัวรอดตรงนั้น แต่คือมันเหมือนเป็นเซนที่แบบต้องไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทำไปเลยอะไร มั เงี้ น ย ก็เลยยากไงคนเนี้ยแบบเอาไม่ลง ผมบอกว่าคือคดีอ่ะมันมีความเข้มข้นแล้ว อดีตชาติของเราอ่ะ หรือจริงๆอาจจะเอาลงมาหลายชาติแล้วชาตินี้ยากหน่อย มีแฮมเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ คนที่ผมเก็บมาหลายชาติแล้วไงมันก็ต้อง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ มันเยอะมันเยอะมาก มันเยอะ ช่วยกันดียิ้มอยู่นั่นแหละช่วยกันน้อย ใช่ใช่ อ้าวใช่เหรอ ไม่ใช่ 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 เพราะว่ากี่ครั้งแล้วที่ทุกคนคิดว่าจะเดาทางออก แต่ก็เดาไม่ออกแล้วคือตอนถ่ายครูเอเขาก็จะคอยแบบว่าเอาเรื่องต่างๆมาถามพวกเราอะไรอย่างเงี้ยหรือถามผู้จัดถามพี่เชียร์นำเซนเงี้ยว่าเดาออกหรือยังเดาออกแล้วเปลี่ยน อย่างนี้แหละ ครูเอเขาจะเป็นคนนี้คือเขาสังเกตว่านิยายกับในซีรีส์เนี่ยคือแทบจะ
ไม่นั่นเลยใครอ่านซีรีส์คิดว่าจะใครอ่านนิยายคิดว่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่ครับ ต้องลองให้คนที่อ่านนะครับมาลองดูว่าที่ตัวเองอ่านมากับที่ ไม่คนที่อ่านมาคอมเมนต์หลาย EP ละไม่เหมือน ยืมมาแค่ชื่อ เขาให้ นักเขียนยังบอก จริงเหรอ ยืมมาแค่ชื่อ เขาแค่เหมือนเขารู้ว่าประมาณเนี้ยแต่เขายังเดาไม่ออกอะไรเหมือนคดีอะไรมันแทรกเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น มีคนเขาฝากคำถามมาว่า เพราะว่าฉากแรกเปิดตัวมาสำคัญว่าเขาบอกว่าถอดกันจริงหรือเปล่าเขากลัวเซฟไม่เซฟ โอ้ยถอด คือบอกเหตุผลไปทำไม ไม่เพราะว่าถอดกันจริงถอดกันจริงครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ช่วงจังหวะที่ต้องเอาภาพของแต่ละคนนะตอนนั้น เพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเราได้ไปทำการเวิร์กช็อปอะแล้วเราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของกลุ่มคนที่ทำอาชีพที่เป็นในลักษณะของใช่แบบนี้คือวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนี้จริงๆเขากินอยู่เขาอยู่กันเป็นหมู่มวลอาบน้ำฝึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งอย่างที่เราเป็นนักแสดงอะแล้วเราก็อยากถ่ายทอดใช่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ในกระบวนการถ่ายทำที่เซฟสำหรับนักแสดงแล้วก็สำหรับทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีการคัดกรองในการเข้าไปในจุดถ่ายทำนะตรงนั้น เซฟอยู่แล้วครับมีเซฟอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเดินลงโถงกันขนาดนั้นมีเซฟอยู่แล้วครับโอเค เป็นถอดจริงครับคนถามมาในคอมเมนต์เต็มไปหมดไอ้เรื่องนี้ถอดจริงครับถอดจริงอย่างเซฟนะครับผมถอดการแสดงงั้นถามว่าอยากรู้ว่าเนี่ยใน EP เนี่ยให้เลือกคนละซีนที่ตัวเองคิดว่ายากที่สุดที่เขาใช้เวลาเขาไม่ค่อยออกนะคนนี้ซีนของผมแล้วกันซีนที่ยากก็คือที่เราต้องมาพาทานไปแล้วชโลธรโชว์ความร้ายอ่ะซีนนั้นคือยากตรงที่เราต้องรู้สึกว่าเราต้องพาทานไปให้ได้แล้วก็เราความต้องการคือเราอยากจะบอกเขาว่าคือพยาเป็นคนอธิบายไม่เก่งจะสังเกตว่าเขาเป็นคนพูดไม่เก่งแต่ว่าเขาต้องค่อยๆกั่นกรองคำพูดออกมาเพราะว่าเขาจะใช้อารมณ์นำอะไรเงี้ยแค่แบบว่ารู้ว่าเป็นเกิดอันตรายอ่ะแต่ไปกับกูเหอะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังยังไงก็แล้วแต่พูดไม่รู้เรื่องแต่ก็มาเสร็จทางชโลธรก็เห็นรู้แล้วว่าตัวเองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต้มนำอยู่ถ้าแบบมาปุ๊บยังไงพญาก็ต้องหัวร้อนเขาก็เลยสงสารใช่เขาเลยใช้วิธีนี้ใช้นี่ด้วยใช้อารมณ์เขาในการทำเขาเองแล้วเขาพูดเหมือนเขารู้ถูกจุดว่าจะสามารถทำให้พญาปีตอนไหนเพราะเขาก็เคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็เลยทำให้สร้างละครตบตาทานได้สำเร็จด้วยตัวร้ายละครหลังข่าวแม่เนี่ยตัวร้ายกว่านั้นอีกตัวร้ายกว่านั้นแบบแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือพญาเขาจริงใจกับทานจริงๆเพราะเขารักทานจริงๆใช่ทานรู้ไหมทานรู้ไหมตอนนั้นยังไม่รู้หรอกยังไม่รู้ใช่หมายถึงว่าทานรู้ไหมว่าพญารักทานรู้แหละต่างคนต่างรู้กันแหละไม่งั้นมันไม่จินตนาการกันไปขนาดนั้นหรอกแค่ยังไม่มีคนเลิกพูดมันรู้กันอยู่แล้วมันจินตนาการกันไปขนาดแต่มันยับยั้งอยู่ยังไม่ตอบรับมากกว่ามันกลัวรอเขาจุดไฟแบบเข้มอ่ะจังหวะเปิดใจกันอยู่จังหวะจุดไฟแต่ถ้าจุดเมื่อไหร่แล้วทุกคนเข้มแล้วเข้มกับธงไทยก็เข้มกับธงไทยเราทานหน่อยอันนี้ขิงนะครับอันนี้เรียกขิงนะเพราะนั้นจริงเล่นเองกับมือเห็นเองกับมือของเบฟของเบฟเบฟชอบซีนนี้ละกันที่เป็นช่วงพาร์ทเล่าของเข้มกับธงไทยเพราะว่าจะเห็นว่าดีเทลที่แบบพูดกันว่าเข้มเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าเนี่ยจีบกันตั้งแต่สมัยมหาลัยเนี่ยมันได้เห็นในเอพิโซดนี้ในเบรกเดียวที่แบบเต็มเลยเบฟรู้สึกว่าน้องทำออกมาได้ดีมากเพราะว่าไม่ใช่แค่เข้มกับธงไทยแต่ว่าทุกตัวละครเนี่ยมันผ่านการเวิร์กช็อป develop คาแรคเตอร์มาเยอะมากๆแม้แต่เมลิสเองที่มันเป็นช่วงจังหวะเล็กๆอ่ะมันก็ทำให้เห็นว่าคนเนี้ยมีคาแรคเตอร์แบบยังไงเลยรู้สึกว่าแต่ละตัวละครอ่ะมันเจาะไปได้เยอะแล้วพอมาได้เห็นของเข้มกับธงไทยอ่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนเซอร์ไพรส์อ่ะในตัวน้องเองคือเราไม่ได้เห็นพาร์ทในการถ่ายทำไง
ได้อ่านแต่บทแต่พอมาเห็นจริงๆอ่ะโอ้มัน ตอนเวิร์กช็อปก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะเล่นกันได้ถึงขนาดนี้ ใช่ แล้วของเบมีอะไรที่มันรู้สึกยากๆไหมที่ผ่านมาอีพีนึง EP ก่อนๆที่รู้สึกว่ายากเลยใช่ไหม เขาบูเยอะเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย จะบอกให้ว่าบูอ่ะเบลรู้สึกว่าไม่ติดเลย โอ้โหคือเยอะถ้าทานบูเยอะแล้วอีพยา สภาพขนาดนั้นนะ คืออะไรเก็บแล้วดีไม่ถามถามเบก่อนว่าเบยากอะไร ไม่หนึ่งอย่างอ่ะเบลรู้สึกว่าบูหรือว่าอะไรที่ต้องใช้พละกำลังอ่ะใจเรามาอยู่แล้ว เพราะว่าเราเตรียมใจมาแล้วใจเราสู้ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปไปเรียนไปนู่นไปนี่เราผ่านมา พอได้มาถ่ายทำจริงมันแบบสะใจและอยากทำให้มันดีมากกว่าแต่สิ่งที่ยากคือการสืบสวนคดีแบบว่าการสืบสวนคดียากมาก เพราะว่าด้วยภาษาด้วยอะไรที่มันแบบว่ามันไกลตัวแล้วภาษาที่ถ้าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนไดอะล็อกได้เยอะสำหรับในมุมนักแสดง ภาษาวิชาการ มันเปลี่ยนใช่มันเปลี่ยนอย่างซีนที่ยากเลยนะรู้สึกว่าแบบโอ้โหใช้เวลากับมันเยอะมากคือเข้าซีนกับณรงค์ครั้งแรกสอบสวนใช่ก็คือเข้าออฟฟิศครั้งแรกนั่นแหละเปิดแฟ้มคดีมาที่มีเหยื่อ3 รายนั่นน่ะอันนั้นอ่ะยากมากๆครับ ตอนแรกดูทุกคนอาจจะคิดว่าง่ายนะเราก็คิดว่าง่าย คิดว่าการสืบสวนสอบสวนก็เหมือนก็นั่งแล้วก็ถามไม่ใช่นะมันคือแบบว่าเอาสิ่งที่เขาคิดว่าตัวเองถูกอะมาสู้กันเราก็มีกฎหมายเราก็ยึดถือกันกฎหมายแล้วมาสู้กันเขาก็คิดว่าเขาถูกเราก็คิดว่าเราถูกแล้วมันตีกันแล้วมันด้วยตีทางด้านอารมณ์แล้วไม่สามารถใช้กำลังได้ด้วยเนี่ยมันคือเพราะจริงๆเล่นฐานนั้นเราต้องแบบว่าคุยแบบแต่ละคนเล่นแต่ละซีนก่อนแล้วแต่คนตัดเขาตัดสลับกันไงใช่แต่เราเล่นแบบทีละคู่มันต้องเค้นเยอะมากรวมถึงตอนที่จับวิทย์โอ้โหตอนนั้นจับวิทย์ก็ที่พยาหรือว่าทานเข้าไปอ่ะโหนั้นก็ยากใช่ครับน้องเชลคือแบบเขาก็แค้นของเขาเขารู้ว่าแบบกฎหมายทำอะไรไม่ได้อะแต่อีพีเราเล่นเรื่องแบบขยี้เรื่องกฎหมายเงี้ยเยอะมันซีแบบมันซึกมากอะเล่นกับใจคนดูครับให้คนดูคิดไปว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้อีพีก็ยังลากมาอีกตอนแบบกฎหมายแบบว่าทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ดูเป็นแบบจุงคอใช่ซึ่งมันจึกมากเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องราวของณรงค์กับวิทย์อ่ะตัวทรงยศเองอ่ะก็คงจะไม่ถูกสอบสวนแล้วก็ไปเจอหลักฐานที่บ้านของเขาว่าเป็นคนแบบเป็นคนกระทำข่มขืนจริงๆอ่ะแล้วก็ถูกแบบว่าดำเนินการทางกฎหมายอย่างเงี้ยแต่มันก็อึดอัดใจเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าคือถ้าเราไม่ได้อยู่ภายใต้การกฎหมายถึงแม้รู้แหละว่ามันยากแต่ว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายมาอยู่เราจะอยู่กันยังไงเราจะมาตั้งศาลเตี้ยไม่ชอบใครก็ฆ่าไม่ชอบใครก็นั่นแล้วสังคมมันจะอยู่ยังไงที่แบบยากใช่ก็ต้องให้เขายังเชื่อมั่นในความยุติธรรมเราคือหน่วยเนี้ยเราตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะแบบให้ทุกคนยังเชื่อมั่นในความยุติธรรมแล้วก็แก้ไขคดีที่มีพลังอำนาจอะไรแบบนี้แหละครับใช่คดีที่แก้ไม่ได้คือคดีชลทรโบทอนยังตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้น่าจะเก่งแค่ไหนนะอยากจะมีฉากสู้ไหมแต่ว่าต้องชม CG ของเวลเคิร์ฟเลยนะคือผมดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ทุกครั้งที่รีแอคชั่นเพราะพวกเราจะได้ดูก่อนแล้วก็ค่อยไปออนจริงซึ่งไม่เคยเวลเคิร์ฟไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะแต่ละ EP ที่เซอร์ไพรส์สุดเลยเนี่ยตอนที่พญานาคสีดำอ่ะในบ่อนั้นน่ะโอ้โหภาพในรูปใหม่อ่ะโอ้โหแบบไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ CG หนักมากเดี๋ยวต่อไปก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆแบบเยอะๆขึ้นเรื่อยๆครับผมทีนี้ไอ้ตรงที่เราไปฝึกไอ้หน่วย IDF ที่ต้องไปแบกไอ้ท่อนตรงนั้นสุดได้กันจริงไหมโอ้จริงหมดเลยไหมจริงครับจะบอกว่าพร็อพทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่พร็อพนะมันคืออุปกรณ์จริงใช่เรือยางหรือว่าแม้แต่กระบวนการที่แบบว่ามันทุกคนได้เห็นไปฝังตัวโหม่งโล่แบกซูงแบกเรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบ้างที่ทำให้เราสบายในการถ่ายทำแต่ว่ามันวิ่งจริงๆอากาศมันร้อนมากแต่โชคดีที่เราไปถ่ายที่ระยองฝนตกบ่อยมากด้วยฝนตกแล้วก็มีครูฝึกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเขาคุมอยู่ด้วยนะเพราะว่าการทำแต่ละอย่างมันก็เหมือนว่าถ่ายทอดอาชีพของเขาอะเราก็อยากจะทำให้แบบว่าถ่ายทอดเรื่องราวของเขาเหมือนกันก็เลยต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องถูกระเบียบยกก็ต้องยกจริงๆแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแบบวิ่งจริงๆก็วิ่ง10 กิโลเราก็ไม่ได้วิ่งขนาดนั้นก็แบบว่าวิ่ง1 กิโลอะไรอย่างเงี้ยแช่แข็งแช่จริงแช่จริงไม่ใช่จริงนะทุกคนเย็นมากอันนี้ไม่น่าจะ CG ได้ไหม
จริงแล้ว พอน้ำแข็งมันร้อนขึ้นมาแต่มันต้องขาดคือการคะแนนมันร้อนแล้วเป็นน้ำแข็งจริง แล้วครูเอก็ใส่เอา วัดเลยต่อถังต่อถัง ใช่ครับ หมดใส่ เพราะฉะนั้นวัดจริงตัวเลข เต็มกันมาก หนาวมาก คือไอท่อนซุงนั้นก็น่าจะหนักอีนี่ไอน้ำแข็งก็น่าจะยาก แบบในกระบวนการถ่ายทำให้ได้การฝึกลักษณะนั้นเราทำจริงๆอ่ะ100%ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าด้วยความปลอดภัยของนักแสดงและทีมงานทุกคนอย่างเงี้ยแต่เราเลยจะต้องมีพี่ๆที่เป็นหน่วยปฏิบัติการจริงๆอ่ะอยู่หน้าเซตเพื่อที่เขาให้ดูความสมจริงอ่ะเขามาดูความสมจริงเท่านี้ผมว่าโอเคแล้วพี่มันได้แล้วแหละแบบมันเชื่อแล้วผมเองที่ผ่านมาเห็นภาพอย่างนี้ในมอนิเตอร์ก็รู้สึกโอเคแล้ว ก็มีรถพยาบาลในบูแลนรออยู่แล้วครับมีพี่ๆพยาบาล ทุกคิวจริงๆ อยู่แล้วแต่ว่าดีที่ ไอฉากโดดทะเลอ่ะ อ๋อฉากมาเช้าใช่ป่ะ อย่างนั้นน่ะก็คือต้องเซฟเยอะมากนะถูกไหม ใช่ ที่ลงไปทะเลเพราะทุกคนมันโดนแล้วมันโดดปุ๊บมันหายไปหมดเลยไงทุกคนอ่ะ ใช่โอ้ซีนนั้นดำน้ำก็ยาก ใช่ครับเป็นเทคนิคการถ่ายทำเราไปโดดตรงทะเลจริงๆ แล้วในพาร์ทใต้น้ำอ่ะเราไปถ่ายในที่สระน้ำก็6 เมตรนะประมาณที่เราทำ สระลึก6 เมตร ไม่ใช่สระที่เข้มกระโดดเนาะ ไม่ใช่ โอ้สระที่เข้มกระโดดลึกกว่านั้นนะ เขาลึกเขาต้องกระโดดน้ำ แต่ว่าคือดีเทลการโดดน้ำเล่นในน้ำเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เราต้องไปเรียนอ่ะ ใช่เราต้องไปเรียนนะครับลงไปเนี่ยการปล่อยฟองเก็บฟองเคลียร์ฟองกว่าจะได้ถ่าย 5 4 3 2 แอคชั่นเนี่ยเราต้องกั้นอากาศหายใจไว้เยอะมากๆปล่อยฟองออกปุ๊บเป็นไง แล้วก็ติดหน้าติดตามีปล่อย ชอบฉากที่เหมือนกับน้องผู้หญิงและเขาต้องลงมาจับมือกับเราในน้ำ ใช่ ฉากยากมาก ใช่แล้วต้องคือแล้วลืมตาใต้น้ำมันใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ผมเป็นคนสายตาสั้นฟีนก็เป็นเหมือนกันเลยทำให้เราต้องเลือกโพซิชันลงมาเราก็มองอะไรไม่เห็นเพราะว่าในนั้นถ่ายที่แบ็กสกรีนแล้วมันมองอะไรไม่เห็นก็แบบเอาจริงๆตอนนั้นก็คือแบบ เห็นเบลอ เอาใช่ไม่จะบอกว่าคนสายตาดีลงไปใต้น้ำก็เบอร์ใช่เพราะว่ามีค่าเท่ากันเพราะว่าใต้น้ำอ่ะมืดด้วยเพราะว่าเราขึงผ้าดำเพื่อให้มันเป็นระยะแบบเหมือนจมไปใช่ยาก คนก่อนเราต้องเซตตัวให้มันลอยแบบนั้น ใช่ปล่อยฟองเก็บฟองโชคดีที่ว่าตอนที่ไปถ่ายทำที่ใต้น้ำอ่ะคุณครูกับพี่กาดแล้วก็หน่วยที่เขาทำงานอ่ะมันมีอุปกรณ์ที่ช่วยเราได้เยอะเลยที่แบบว่าซัพพอร์ตแบบไม่ให้เราเหนื่อยแบบทุ่นลอยน้ำหรือว่าข้างล่างข้างใต้อะไรที่ให้เราได้เหยียบได้ให้อะไรได้เพื่อให้ได้ซีนแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนั้นถ่ายกัน2 วันนะลงน้ำกันเปื่อย2 วันลงน้ำกันเปื่อยเลยครับ2 วันไม่รวมไปเรียนนะใช่มันมีหลายซีนที่เราต้องถ่ายใต้น้ำไงใช่เปื่อยเลยครับเป็นไก่ต้มเหมือนไปซ้อมก่อน1 วันนะใช่เขาสอบยุยออกเป็นยุยข่าวเลยยุยก็ไม่ลงแค่กินข่าวดีแต่ด้วยแบบว่าเราก็อยากเก็บไว้ได้ทุกซีนเนาะที่จริงแล้วมันก็ได้แหละแต่ว่าครูเอเขาก็แบบอยากให้ได้มากกว่านี้ก็บอกว่าบิลลี่กับเบคก็ลุยเต็มที่มาเลยเพื่อให้ภาพสวยๆนี้ทุกคนได้เห็นคือใจเราไปมากนะแต่ว่าระยะเวลาของการถ่ายทำมันได้แค่ขั้นต่ำ6 ชั่วโมงต่อวันเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเขาแบบวิจัยมาแล้วสำหรับการถ่ายทำใต้น้ำครูฝึกก็ไม่ให้มากกว่านี้มันเป็นเรื่องของแบบว่าระดับค่าออกซิเจนอะไรในร่างกายด้วยในเลือดใช่มันเกินนี้ไม่ได้มันอันตรายแล้วคืออย่างน้องพี่น้องฟินเขาก็ต้องใส่ชุดอย่างนั้นลงไปใช่ครับชุดอย่างนั้นเลยฟินก็สุดครับฟินก็สุดจริงเห็นคนจริงแล้วของเรา2 คนแล้วซีนยากไหมไม่ว่าไม่ยากยากไหมบิลลี่ส่งแล้วก็ยากไหมเขินครับเมื่อกี้ได้บอกเราจะเต็มหมดแล้วคือด้วยคือต้องบอกว่าด้วยตัวละครเขาโตขึ้นการถ่ายทอดความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันก็จะโตขึ้นด้วยมันก็จะไม่ใช่แบบว่าเป็นการที่แบบว่าความรักที่มีให้กับรักใสๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งด้วยอาชีพที่เราเป็นไลฟ์สไตล์โลกต่างๆที่อยู่ในร้านสังหรณ์มันก็รุนแรงแล้วมันเลยทำให้มันบีบคอเลยไหมรุนแรงไม่เนี่ยเซอร์ไพรส์อีกแล้วรับไม่ทันเลยกินอะไรเนี่ยคนโตคนเสียทรงเลยคนโตก็ทำกันยังไงก็อย่างนั้นแหละครับผมแปลว่ามันยากไหมหรอแปลว่ารู้สึกว่าไม่ยากเพราะว่าเราเองเราก็เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างวิลลี่กับเบฟไปพร้อมๆกับตัวละครด้วยใช่แล้วก็พอได้ถ่ายทำมันมีอยู่แล้วที่
ความรู้สึกเขินน่ะที่มันจะออกมา เพราะว่าด้วยธรรมชาติของมนุษย์อะไรที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะมันจะแสดงออกมาทางสีหน้าและแววตา แต่โชคดีที่ว่าเราเหมือนเรากั้นกันไว้แค่2 คนแค่ตรงนั้นนะอย่างน้อยแบบว่าแกเขินใช่ไหมฉันก็เขินเหมือนกันงั้นมาอยู่ด้วยกันละกันอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเราก็โฟกัสกันครับว่าคือเราก็ไม่มีแซวกันอะไรเงี้ยเราก็แบบคีปคาแรคเตอร์ไว้ให้เต็มที่ว่าแบบว่าตอนนี้ตัวละครเขาความสัมพันธ์มันถึงจุดนี้แล้วนะมันรักกันถึงนี้แล้วนะเขาคือทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะคือมันไม่ใช่มาถึงก็แบบจุใส่กันมันคือการที่ได้กลับมาเจออีกครั้ง4 ภพ 4 ชาติแล้วเขาได้แบบกลับมาเจออีกครั้งความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้นแล้วมันก็ถ่ายทอดออกมาเป็นแบบศิลปะเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูแบบไม่มโนครับมันจะกี่ตอนก็ใจอ่อนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่หลุดไม่เอาแล้วนี่คือก่อนอกอยู่นี้ได้ไงเราจะบอกว่ามีคนมาคุมมานะตอนเนี้ยมีคนมาคุมจริงนะตอนเนี้ยเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้บิลลี่ขี้เขินแบบเป็นคนขี้ใช่ครับบิลลี่เขินพี่หล่อนั่นเขินหรอใช่บิลลี่เขินนะบิลลี่เป็นคนที่เขินโทษนะมโนเขินหรอเขินนั่นคือมโนเขาเขิน เขาเล่นขนาดนั้นเขาอยากจริงนะว่าจริงอันนี้คอนเฟิร์มบิลลี่เป็นคนขี้เขินซึ่งตัดภาพมาที่เบฟอะโอ้โหมาเลยดูเก่งขึ้นมาเลยเขาบอกว่าคนที่แบบพยายามทำอะไรเสียงดังหรือแบบโอเวอร์ข้างในลึกๆแล้วเขาเขินหนักกว่าผมอีกไม่เขินในบีไฮก็คือเปิดใส่กล้องไปเลยเก่งคนไทยคนแรกผมพูดกับอาจารย์เริ่มเป็นเบฟแล้วเนี่ยอยู่กับเบฟเยอะเกินตอนนั้นพี่ไม่เคยเจอเบฟใช่ไหมแล้วพี่ก็ดูในซีรีส์บอกว่าเบฟตัวจริงเขาจะเป็นเหมือนในซีรีส์เป็นแบบพูดช้าๆแบบชายตัวจริงแบบนั้นมีจังหวะจากโคนพูดเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ครับเขาเหมือนสล็อตฮะหรอใช่ครับแบบน่ารักจนเราไม่ได้เหมือนข้างอ่ะทำไมเป็นหมอนข้างอ่ะหมอนข้างทำไมอ่ะไม่เป็นหมอนข้างหรอทำไมหมอนข้างก็เป็นหมอนข้างอยู่แล้วทำไมเป็นแมงกะพรุนไฟเอามันเป็นคำที่เรียกกันในนั้นคำเรียกเอาไปเรียกด่าใช่อะไรนะเขาบอกมีคุณฟังเขาเขียนว่า evil jellyfish อย่ามาเล่นกับแมงกะพรุนไฟนะเดี๋ยวพิษมันจะแล่นครับไงอ่ะอยู่ใน EP ท่าสุดอ่ะมีพิษที่ไหนแล้วแมงกะพรุนไฟล่ะโทษนะตายนะแล้วไอ้ที่แบบไปถ่ายที่งานบั้งไฟป่ะมันจริงเลยใช่ไหมจริงครับไม่น่าจะเสร็จได้ขนาดนั้นใช่จังหวะที่เขามีใช่ครับใช่ไปโลเคชั่นจริงๆเลยถ่ายยากป่ะคนเยอะโหยากมากเพราะว่าด้วยแบบว่าที่ผู้คนตรงนั้นมันเยอะใช่ไหมแล้วเราเองอ่ะก็บอกไปตรงนั้นอ่ะบอกเลยว่าทั้งสภาพอากาศคนที่เราคอนโทรลไม่ได้ต่างๆเยอะมากใช่มันมีแต่อะไรที่ควบคุมไม่ได้แต่ก็ใช่ควบคุมไม่ได้เยอะใช่โชคดีที่เราผ่านมาได้ครับมันหลายฉากด้วยไงไม่ได้ใช่ครับใช่ทั้ง EP นั้นนะในงานใช่อยากเล่าอันนั้นจังเลยเล่าเลยที่เราที่โคมไฟอ่ะที่ป้าข้างๆแซวเราที่แรกเลยนะเราได้เราที่แรกเลยจังหวะปล่อยโค้งแฟนใหญ่ก็ปล่อย1 อันพญาไทก็ปล่อย1 อันแล้วก็จุดแล้วเดี๋ยวนะสรุปใครเล่าให้อยากเล่าจังเลยอะไรเล่าเลยมาเราต่อจุดโคมไปใช่ไหมก็มีความทุลักทุเลกันหน่อยผมไม่เคยจุดโคมกันนะเนาะก็จุดเอาเริ่มร้อนแล้วร้อนมือไม่ไหวแล้วปล่อยทีนี้โคมมันยังไม่ทันลอยมันก็ลงมันตกแล้วแต่ว่าของใหญ่กับแซมก็คือวู้ก็คือต้องเริ่มใหม่ใช่แล้วคุณป้าบอกว่าคนหนองคายบอกว่าคุณป้าบอกว่าเนี่ยคู่เราเนี่ยมันยังไงเนี่ยใช่เขาก็ไม่รอดมันจะยังไงไม่เป็นไรแล้วเราก็เลยแบบว่าเราได้ยินแล้วแหละแต่เราก็แบบแต่มันไม่ได้เก็บเสียงไงเราก็ยังต้องคงทำการแสดงแล้วก็รีแอคกับป้าเขารู้ไหมว่ากล้องมันอยู่อ่ะรู้เขารู้แต่ว่ามันไม่ได้เก็บเสียงก็ได้ภาพในนั้นนะแต่ทันใดนั้นเองพอมันลงไปแป๊บนึงมันไปอัดกับหญ้าอะไรข้างหน้าแล้วควันมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วมันก็ลอยขึ้นแรงกว่าใหญ่กับแซนแล้วก็เราสองคนมองกันขิงป้ากันใช่แล้วคุณป้าก็เปลี่ยนข้อมูลที
ก็ไปได้เลยสวยเลย ใช่โคตรปั่นล่ะใช่ใช่ ป้า คุณป้าก็รู้ถ่ายละครแต่ก็ต้องแซวนะ รู้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอพญาทาน อันนี้ขิง ต้องลงไปต่ำก่อนเดี๋ยวนี้ขึ้นไปสูง เราปล่อยกันหลายอัน แล้วพออันที่2อันที่3เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าทนมันยังไม่ลอยยังไม่ลอยถือไว้หลังจากนั้นพอปล่อยก็ฟู่ไปเลย เล่นเป็นแล้วไหนว่าไม่ได้นะคุณป้า เงียบเลยคุณป้าเงียบ ป้าว่าไม่ได้นะ คุณป้า อุ้ยรักกันนานแน่เลย ชิปเปอร์ใหญ่เลย ดีๆ คุณป้าอยากเป็นอยากออกทีวีคุณป้า แต่เสียงเขาไม่ได้เข้ามาอยู่แล้ว ใช่ ซีนนี้มีหลุดเข้าไปข้างในไหม ไม่เราจะเห็นกันตอนปล่อยเหรอตัด ผมว่าน่าจะเข้าไวเลสผมแล้วทีมงานน่าจะรู้อาจจะต้องตัดเขาใส่ไวเลสอยู่ แต่ว่าเทคนิคการถ่ายทำคือเขาจะแหงนให้มันขึ้นไปอะไม่เขาจะไม่ให้มันติดคนอื่น ในฉากที่ไหว้องค์พญานาคด้วย ก็จะออกมาเป็นมุมแบบแหงนขึ้นไป ทีนี้ต้องถามเรื่องนี้เราลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ว่า เราถ่ายกับพญาพุทธนาคมันมีเรื่องอะไรแบบ ลีลาหมอ ลีลาไหมที่เราไปจำได้เรื่องนึง ที่คุณเคยเล่า ใช่ผมเคยเล่ามีเรื่องนั้นแหละครับ พอเมื่อกี้ตอนที่เข้ามาเนี่ยคือพี่รู้สึกว่าข้างล่างตรงหิ้งพระเราก็เห็นแล้วนะโอ้เราต้องมีแบบว่าสักการะบูชา ใช่คือ2องค์นั้นก็คือท่านไปกับเราทุกคิวเลยนะครับ ใช่ ต้องเชิญไปทุกคิว ใช่ แล้วก็ต้องไหว้ทุกครั้งทุกเช้าใช่ ยังมีเจอเรื่องลี้ลับไหมตอนเราถ่ายเพราะเราเป็นเหมือนองค์ท่านอะ ไม่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ลี้ลับอะแต่ว่ามันเป็นอธิบายไม่ได้ แต่ว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะ ใช่ ในบางซีน นั้นอะซีนนั้น ซีนสุดท้ายของวันใช่ไหม ใช่ ในบางซีนอะที่บางทีมันภาพในหัวมันใหญ่มาก แต่ว่าในการถ่ายทำจริงๆอะมันเป็นไปได้ไม่ได้เลยแหละ มันเป็นไปไม่ได้แบบเสี้ยวหนึ่งในภาพคือป่าทั้งป่าจะต้องแบบโคมอย่างนี้ เป็นฉากที่เหมือนพญากับทานเนี่ยผิดใจอะไรกันสักอย่างแล้วมันไปสะกิดติ่งของแบบว่าชโลธรให้ได้รับรู้ แล้วมันก็จะมีอภินิหารเกิดขึ้น ใช่ แล้วเป็นซีนสุดท้ายของวันแดดเปรี้ยงทั้งวันนะแต่ซีนที่จะต้องการแบบว่าลมฝนป่าแบบว่าฟ้าผ่าคือก่อนเข้าซีนได้ประมาณแบบแป๊บหนึ่งอะเอาละมาแล้วคือแบบมายังไงไม่รู้ว่าลมแบบพึบพับเลย แล้วก็ฝนลงเม็ดแล้วก็เนี่ยแหละรู้สึกว่าตอนแรกมันรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคแต่ไปมาสู้ คุยเห็นว่าเฮ้ย หรือว่าเฮ้ยมันคือภาพที่ต้องการนี่ว่าก็ถ่ายต่อกันให้ได้ภาพ รอดูฉากนี้นะ รอดูฉากนี้ยังไม่มาสปอยล์ไม่ได้ว่าหลุดมาแล้ว อ๋อจริงๆหลุดเลยใช่ของผมก็มีเรื่องนั้นแหละครับเรื่องที่ผมเคยเล่าใช่ เรื่องอะไรเอ่ยอ๋อพี่ต้องเล่าอีกรอบใช่ไหมเล่าเลย อ๋อคือผมบอกว่าคือตอนที่ถ่ายใต้น้ำอ่ะแล้ว EP 1ที่ทุกคนเห็นว่าผมจะต้องหันไปหาหันไปเจอองค์พญานาคซึ่งตอนนั้นเรายังไม่เห็นว่าภาพวาดในหัวเลยว่าองค์พญานาคเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้น CG ยังไม่เสร็จด้วยซึ่งก็แค่ลงไปแล้วเรารู้สึกใต้น้ำนั่นแหละคือด้วยความเป็นอินฟินิตี้ด้วยหนึ่งน้ำที่เย็นด้วยหนึ่งใจเราก็คิดว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวต้อง5 4 3 2แอคชั่นปุ๊บเราต้องหันหน้ากลับมาเพื่อที่แบบจินตนาการว่าเห็นองค์พญานาคแล้วกล้องจะรับอยู่อะไรเงี้ยซึ่งตอนเราหันกันไปปุ๊บเราก็นึกภาพจินตนาการของหน้าของท่านซึ่งเราก็จินตนาการไว้ดังนึงเราเก็บไว้แล้วเรารู้สึกว่ามันขนลุกมากๆแล้วก็ถ่ายเสร็จปุ๊บขึ้นมาผมก็ไปบอกเบฟไงว่าแบบซีนเมื่อกี้พี่สั่นแบบขึ้นมาสั่นมากแล้วก็กลัวรู้สึกกลัวมันไม่ได้สั่นเพราะหนาวครับมันคือสั่นจากใจของเราเนี้ยแต่ว่าเราก็ตอนนั้นเราก็ยกมือไหว้แบบว่าขอบคุณที่ผ่านได้ด้วยดีแล้วผ่านนะปุ๊บจนเห็น EP 1 CG เสร็จมันคือภาพที่คล้ายเหมือนกับองค์พญานาคของเราเลยซึ่งบอกว่าพญานาคที่เราเคยเห็นมาก่อนก็จะมีโครงอะไรต่างๆแต่ว่าในหัวผมมันไม่ใช่พญานาคแบบนั้นเลยมันคือพญานาคแบบหัวโตแบบอย่างเงี้ยและสายตาที่มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบหัวใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งก็เลยแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ อันนี้ที่เราดูในซีรีส์ไม่เหมือน มันจะมีความเป็นมังกรจีน ใช่ใช่มีความคล้ายมังกรจีนมากกว่าเป็นพญานาคที่เราคุ้นเคยกันในแบบของไทย ใช่พญานาคแบบที่เราคุ้นเคยจะแบบเรียวๆจะมีความเป็นหงอมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่มีความแบบหัวใหญ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแล้วก็แบบบางซีนที่
มันมีอุปสรรคเยอะมาก สภาพอากาศแบบไม่เป็นใจอย่างมาก แต่ก็รู้สึกว่าพอภาพมันถ่ายออกมาพอเราฝืนทำไปอ่ะมันกลายเป็นว่ามันดีว่ะมันเสริมส่งทั้งแบบว่านักแสดงแล้วองค์ประกอบทุกอย่างได้แบบดีมากๆซีนฝึกที่ทะเลอย่างเงี้ยครับคือไม่มีใครรู้หรอกว่าฝนมันจะตก3 วันเพราะพี่เห็นตอนอยู่มันฝนตกทุกวันแต่แบบกล้องไม่ได้แบบ ตกตลอด ใช่ตกตลอดไม่แรงก็เบาพอตกเบาๆเราก็ถ่ายกันถ้าตกแรงไปคุมอุปกรณ์ไม่ไหวเราก็หยุดอย่างเงี้ยแต่ภาพออกมามันให้ความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนฝึกกันจริงเลยว่ะ ฝึกฝ่าฝนอะไรเงี้ยฝึกกับฝนเลย แต่ก็มีอันนึงที่แซวกันนะตกขนาดนี้ออกมาทำไมลูกออกไปประชุมกันข้างนอกไปนะกลางฝนงงมากแต่เข้าใจคือมันเรื่องไม่ได้มันต้องใช่นะเวลานั้น เหมือนก็ตอนเหมือนคนที่เขาฝึกกันจริงๆฝนตกฟ้าเป็นยังไงเขาก็ต้องฝึกกันใช่แล้วถ้ามีแบบเผื่อไม่เอาองค์ท่านไปไหมซีนไหนไม่มีว่าไม่เผลอเอาไปแต่ว่ามีเผลอเก็บโต๊ะก่อนใช่เก็บโต๊ะที่ว่าไหว้ท่านก่อนใช่ปกติเราจะตั้งไว้ทั้งวันเลยนะก็คือไหว้เวียนกันมาไหว้ทีมงานทุกคนนักแสดงก็ปักธูปเป็นไงเวียนกันเพราะว่าทีมงานเยอะมากก็ตั้งไว้ทั้งวันครับตั้งแต่เช้าเย็นส่วนมากก็จะเก็บแบบซีนสุดท้ายแต่มันจะมีซีนที่แบบว่าเราด้วยเวลาจำกัดแล้วเราต้องย้ายโลเคชั่นเราก็ต้องเก็บก่อนพอเก็บเท่านั้นแหละมันโอ๊ยฝนมาไงนะเมื่อกี้ยังโล่งโปร่งเลยกล้องแบตหมดไม่ได้คืออุปสรรคเยอะมากจนแบบมันตอนนั้นน่ะก็ต้องตั้งใหม่ก็ต้องตั้งใหม่เริ่มใหม่ตั้งแผงใหม่มันก็เป็นเรื่องที่แบบบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าเกี่ยวกับอะไรแต่น่าแปลกใจเหมือนกันจังหวะนั้นก็ต้องหาที่พึ่งไว้ก่อนไม่ได้ใช่งั้นอยากถามว่าซีนที่ชอบแต่ละคนมายังซีนที่ชอบที่สุดที่เล่นไปเนี่ยรู้สึกซีนเว็บยังไม่มาของผมก็ยังไม่มาโอ้ยถ้าแอบถามว่าคงไม่หลุดสปอยหรอกอย่างเงี้ยแต่เคยพูดไปแล้วว่าซีนไหนใช่ผมว่าซีนนั้นน่ะอีกกี่พีใกล้ยังหูนานของเว็บนานเขาจะรู้ EP ตัวเองใช่ไหมหมายถึงว่าเขาน่าจะรู้มันต้องแบบหลังๆถ้าของผมน่าจะก่อนเว็บของเว็บหลังๆนานเลยยากสินั้นน่ะชาเลนจ์ตัวเองที่ชอบเพราะว่ามันยากถูกไหมเขากำลังคิดอยู่อย่าหลุดสปอยพูดไปเท่าที่ได้เฮ้ยเคยพูดไปแล้วอยากเล่าอยู่นะเล่ามาอยากเล่าแกล้งเล่าอ่ะแกล้งเล่าว่ามันสามารถทำให้รู้เนื้อเรื่องได้นะพยายามชายหางเนี่ยครับอะไรตอนนั้นนี่เขาอยากจะเล่าหมดแล้วอ่ะผมพยายามปิดแล้วพอเหอะรู้สึกว่าเยอะแล้วรู้สึกว่าเริ่มเยอะก็ไม่รู้ละโอเคงั้นจริงๆ2 คนอ่ะมีแบบประทับใจกันเรื่องไหนไหมในตอนที่เล่นกันนะตอนที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหรออันนี้ในซีรีส์นะในหนังเราถ่ายทำอ่ะตอนถ่ายทำใช่ไหมไม่ต้องดูหลังนั้นมันไม่ต้องหรอกมันรู้อยู่แล้วมันเห็นไลฟ์เลยกันอยู่แล้วเนี่ยเอาแต่ตอนถ่ายทำเนี่ยตอนถ่ายทำผมประทับใจตรงที่เขาเป็นเหมือนผมยังไงคือเล่าอธิบายตรงที่ไม่อาบน้ำเหมือนพยาอันนั้นด้วยไม่ใช่อันนี้ขอแก้ต่างให้สารภาพดีกว่าความจริงคนไม่อาบน้ำคือเบฟหรอชีวิตจริงอ่ะช่วยบอกป้องเราหน่อยนี่ไม่แต่ว่าเบฟบอกว่าอาบน้ำบ่อยไม่ดีมันเปลืองน้ำใช่ไหมไม่ใช่เขาวิจัยมาแล้วนะครับโอ้โหเบฟเรื่องผิวพันเลยเหรอเขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าคนอาบน้ำเช้าเย็นแล้วถ้ามันแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบคนอาบน้ำวันละ1 รอบอย่างเงี้ยมันจะผิวมันจะแข็งแรงกว่าภูมิคุ้มกันผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครอาบน้ำบ่อยนะครับไม่ดีนะครับเบฟทำหน้าไม่เชื่อนี่เขาอาบขัดผิวขัดตัวดีละเอียดเลยคนนี้คือวันนึงเดี๋ยวผมขัดตัวถูกขัดได้แค่นี้เองเหรอได้กันคุณดู2 คนนี้ด้วยขอร้องแหละคุณดู2 คนนี้ก่อนไม่ถ้ามันเลอะเทอะสภาพอากาศเราอาบแต่ถ้ามันหนาวอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่บ้านอย่างเดียวอย่างเงี้ยใช่แต่วันนี้หมูกระทะนะยิ่งไม่อาบวันนี้อาบอยู่แล้ววันนี้กินหมูกระทะอาบหน่อยอันนี้อาบหน่อยคำถามคืออะไรนะคำถามคือว่าอะไรคำถามคือหมูกระทะใจหมูกระทะประทับใจมันจะพูดอยู่แล้วผมถึงไหนแล้วผมประทับใจน้องตรงที่เขาเป็นเหมือนผมตรงที่เราได้เล่นเรื่องแรกกับเขาเราก็กลัวว่าการทำงานแต่ละอย่างมันจะเข้ากันไม่ได้คือมันไม่ใช่ว่าเราเข้าซีนด้วยกันแล้วมันคือจบมันถึงว่าการที่เราทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันวันหนึ่งเราต้อง
เจออุปสรรคต่างๆ ด้วยกันแต่ว่าเบฟเขาไม่มีบ่นเลยครับเบฟเป็นผมก็คือมีอุปสรรคอะไรมาไม่บ่นถือว่านั้นน่ะเป็นชาเลนจ์ในแต่ละวันของเราซึ่งมันจะทำให้เราได้เก่งขึ้นผมชอบ mindset ตรงนี้มากแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจไม่มีบ่นเลยนะเห็นเขาอย่างนี้คือเขาไม่บ่นแล้วเขาสู้ไปกับผมทุกซีนคือเรื่องนี้มันต้องสู้กันเยอะมากค่ะรู้เลยถ่ายทำมันไม่ง่ายเลยใช่เราจับมือกันสู้กันตลอดแล้วไม่มีบ่นแล้วผมชอบตรงนี้มากเพราะบางครั้งอ่ะบรรยากาศรอบๆถ้าสมมติว่าคนหนึ่งสู้แล้วอีกคนหนึ่งแบบว่าไม่เอาแล้วอันนี้ทำไหมไม่ทำไม่สู้มันเลยทำให้ส่งผลต่อการความสัมพันธ์ทางด้านคู่ด้วยว่าแบบทำไมไม่ทำวะหรืออะไรยังไงผมว่าตรงนี้ไม่มีเลยผมชอบเขาตรงนี้มากๆในการที่ทำงานร่วมกันประทับใจมากครับพี่เบฟล่ะก็อันนี้ขอพูดอันนี้ก่อนที่แบบว่าเราไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยคือเบฟว่ามีวิธีการอาจจะเป็นวิธีการส่วนตัวแล้วแหละที่ในการแบบว่าระบายความเครียดอะแบบปลดปล่อยออกมาในรูปแบบที่แบบว่ามันไม่จะต้องไปแบบว่ารบกวนใครอะไรอย่างงี้ไงมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนรอบข้างอะความจริงอะมันไม่ถึงกับไม่บ่นหรอกนะแต่ว่ามันมีอะไรแบบว่ามันก็จะพูดออกมาเลยแบบเอ้ยเอาอีกแล้วนะแต่มาในน้ำเสียงอย่างเงี้ยมันก็แต่ในความรู้สึกจริงๆอ่ะข้างในอ่ะเราถือแล้วว่าเราได้ปล่อยเลยเว้ยว่าสมมุติว่าแบบว่าถ่ายซีนนี้แบบว่าไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเกิดมีแบบว่าอุ้ยมันงอกขึ้นมาหรือว่ามันมีอะไรบึ๊บปั๊บขึ้นมาแล้วมันเติมขึ้นมาแล้วทุกคนมันเหนื่อยแหละใช่แต่พอเราได้รับหน้าที่มาอ่ะเราก็แบบอาจจะมีบ้างแหละแซวๆแบบว่าอีกแล้วนะครูก็ทำเมื่อไหร่นะจะเป็นในลักษณะนี้เอาคำแต่ว่าข้างในเราอ่ะสู้อยู่แล้วเราตั้งใจที่จะทำแต่สิ่งที่ประทับใจแบบในตัวบิลลี่อ่ะคือเขาจะนึกถึงคนรอบข้างอยู่ตลอดใช่เบฟกับบิลลี่อ่ะมันมีความแตกต่างกันเยอะมากนะในวิธีการใช้ชีวิตนิสัยหรือแม้กระทั่งแบบชอบไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนต่างกันคนละขั้วเลยอ่ะแต่เราก็ไม่คิดว่าต่างกันไปด้วยกันได้มันจะเป็นต้องเหมือนเราก็ไม่คิดว่าแบบว่าวันหนึ่งมันจะเบลนกันมาได้อะแต่แบบชอบตรงที่เขาอ่ะมีสิ่งที่แบบว่ายึดในใจอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาเบลนเข้ามาหาเราเว็บรู้สึกว่ามันทำให้อะไรหลายๆอย่างแบบว่ามันโฟลว์มากขึ้นทั้งในการทำงานทั้งแบบว่าความสัมพันธ์แบบว่าคุยเล่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบพัฒนาและเปิดใจพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือผมจะเป็นคนทำงานแล้วเราจะไม่จัดกันคือเรารู้สึกว่าเราให้เกียรติในการทำงานไม่ว่าอยู่ในที่ทำงานเขาทำการบ้านมาอย่างเงี้ยหรือว่าเขาโดนพุ่มกับว่าหรือโดนบีบอะไรแล้วทำให้แบบรู้สึกดาวรู้สึกอะไรเงี้ยเราจะไม่เข้าไปถึงแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์มากกว่าเราก็ไม่ใช่จะเข้าไปสอนเขาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราทำแบบนั้นน่ะมันคือการไม่ให้เกียรติเขาในการที่เขาเตรียมการบ้านมาเราก็คอยแค่แบบแตะไหล่ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเขาแล้วผมเป็นคนไม่พูดแต่กลับกลายเป็นเว็บเองอ่ะที่พูดแล้วก็พยายามเค้นว่ามันเป็นยังไงบ้างว่ามึงไอ้นี่ก็ไม่พูดก็เลยอันนี้ก็ติดใจอะไรเลยมีความหงุดหงิด ใช่คือแบบว่าการทำงานก็อย่างที่บอกคือเราพูดไม่ได้แบบว่าเบฟทำอย่างนี้สิเบฟทำอย่างนี้ถึงจะถูกซึ่งมันก็ไม่ควรมันเหมือนจะทำให้แบบว่าการทำงานเข้าคู่กันมันจะกลายเป็นว่าผมอะไปจัดตัวละครเขาแล้วเขาว่าต้องทำตามตัวละครในหัวของผมซึ่งมันไม่ใช่มันคือเข้าซีนมันคือต่างคนต่างมีตัวละครตัวเองแล้วเรามาชนกันในซีนใช่เพราะไม่งั้นถ้าเป็นแบบนั้นก็คือตายพอดีเบฟไม่ได้เล่นเป็นตัวละครตัวเองที่เตรียมมาเลยไม่ได้เบฟจะเป็นตัวละครแล้วใช่ว่าเราพยายามก็จะมาเล่นเป็นตัวนี้ด้วยใช่ซึ่งตอนแรกไม่เคยเข้าใจนะแบบว่าเพราะเราก็เล่นแบบเรื่องแรกด้วยเราเบฟเองอ่ะชอบคนที่แบบเป็นคนที่ชอบแลกเปลี่ยน mindset กันไงทำไมไม่บอกเราทำไมไม่พูดวะอะไรอย่างเงี้ยเราไปหาตรงกลางกันตรงนี้เจอได้ไงคนนึงไม่บอกอีกคนนึงอยากทำก็คุยครับเราคุยกันใช่เบฟรู้สึกว่าทั้งบิลลี่และเบฟหรือพยากับทานอ่ะพอมันเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเราก็พัฒนาไปตามด้วยเหมือนกันใช่ในเรื่องก็คือเขาได้มาเจอกันเราเองก็ได้มาเจอกันเหมือนกันในการทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่าในแต่ละวันแต่ละทีมันเป็นอะไรที่ให้ได้เรียนรู้ว่าแบบแต่ละคนมันคิดกันยังไงแล้ว
บางทีเราก็ได้เรียนรู้เขาแหละว่าไม่ใช่ว่าเขาจะต้องปรับเข้าหาเราอะบางเรื่องหลายเรื่องเราก็ต้องปรับเข้าหาเขาเหมือนกันมันก็จะเจอตรงกลางในบางทีในเจอแล้วไม่ใช่ในบางที อะไรวะ อะไรงงเจอแล้วไง เจอมันก็เจอตรงกลางระหว่างทั้งสองคนครับ โอเคประมาณนี้ขอฝากซีรีส์ละกันครับผม ครับผม ครับผมก็ฝากซีรีส์รางสังหรณ์ของพวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนทีมงาน Idol Factory รวมถึงรางสังหรณ์ทุกคนตั้งใจทำกันอย่างมากแล้วผมว่าทุกคนก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจของพวกเราที่อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้มีความสุขกับการรับชมเรื่องราวของทั้งการสืบสวนสอบสวนการเกี่ยวกับตำนานพญานาคพญาครุฑเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆอดีตชาติพวกเราก็รู้สึกได้รับฟีดแบ็กมานะพวกเรารู้สึกแฮปปี้มากที่ทุกคนชอบแล้วทุกคนสนุกไปกับเรื่องรางสังหรณ์แบบนี้ก็อยากฝากรางสังหรณ์ด้วยครับครับผมสามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์ครับช่อง 3 4:40 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3พัทหรือว่าพิเศษครับดูแบบอันคัท YouTube Idol Factory ครับครับฝากรางสังหรณ์ด้วยนะครับแบบว่างานเนียบมากจริงๆสุดแบบดูแบบโหขนาดนี้กันเลยเหรอนี่จริงครับแล้วมีแต่แบบยิ่งแต่ทวีคูณใช่ทั้งเนื้อเรื่องทั้ง CG ทุกอย่างเลยใช่เรามีอินเตอร์แฟนด้วยฝากอินเตอร์แฟนหน่อยได้ไหมครับฝากอินเตอร์แฟนนะฝากได้บ้างถ้าฝากไม่ได้พูดไทยเดี๋ยวพี่เป็นซับให้ผมก็ฝากอินเตอร์แฟนทุกคนนะครับขอให้ผมก็ได้รับฟีดแบ็กพี่อินเตอร์แฟนได้รับให้คำชมกับเรื่องนี้อย่างมากพวกผมก็ไปดูแบบพวกรีแอคชั่นเนาะรวมถึงใน Twitter ต่างๆเงี้ยมันรู้สึกแบบดีใจแทนทีมงานทุกคนรวมถึงตัวเราด้วยคำพูดของพวกคุณทุกคนมันทำให้พวกเรารู้สึกว่าพวกเราอยากสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับทุกคนต่อใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบแต่ละประเทศอ่ะมันมีความสวยงามและวัฒนธรรมเป็นของตัวเองแล้วเว็บก็รู้สึกดีใจที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยให้แบบว่าในสายตาชาวโลกได้รู้อะไรเงี้ยครับแล้วว่าชาติไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับในเรื่องนี้โดยเฉพาะพญาเนาะครับตายแล้วขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมเราได้รู้จักตัวของพญาแล้วก็ฐานมากขึ้นหรือวิลลี่กับเบนนะครับผมได้ชื่นชอบกันนะครับก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามกันแล้วขอบคุณน้องนัทเดอร์ที่มาเป็นเกสวันนี้เกสคนนึงเลยเกสลับสนุกมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับอย่างสนุกสนานนะครับผมแล้วก็หวังว่า EP หน้าเราจะได้รอดูหรือเปล่า EP นี้เรากดลุ้นนะเรานี่มาได้ใจลุ้นว่าหรือเขาเชิญเรามา EP เนี่ยเขาต้องแบบไม่ฝันแล้วฝันใจจะไม่ฝันที่ฝันอยู่ต่อไปโอเคครับก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเราพี่แฮมคนเดียวพี่แฮมแยกต่อนะครับผมเป็น EP ที่ 7นะครับผมก็เจอกันปีใหม่วันนี้ Happy New Year Happy New Year Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับ Happy New Year ชาว ATH ด้วยนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการรีแอคชั่นของพี่แฮมแล้วก็พี่ๆทุกคนของ ATH นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆครับนิดนึงครับว่าเนี่ยทุกคนที่เป็นแฟนคลับเรา Happy New Year ได้เลยเพราะว่ามันออนตอนปีใหม่ก็คิดหวังสิ่งไหนขอให้สมปรารถนานะครับขอให้เฮงๆปังๆในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับใครกลับต่างจังหวัดอะไรยังไงก็เดินทางปลอดภัยครับผมครับแล้วขอให้ปีใหม่ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วถ้าปีใหม่นี้ทุกคนยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เปิดรางสังหรณ์ดูดีกว่านะครับทุกคนจะได้มีความสุขดูกันไปยาวๆถ้าใครไม่ดูถึงเวลาที่เหมาะเลยจะดูบทและดูไปยาวๆเลยใช่ครับผมฝากด้วยครับแล้วก็ Happy New Year 2 คนด้วยนะครับ Happy New Year ครับสุขเฮงๆปี2567นะครับผมปังๆนะครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ